คุณกำลังทำอะไรอยู่ฉันมาที่ธนาคารแน่นอนว่าฉันมาที่นี่เพื่อเอาบางอย่างคุณไม่รู้ตัวเองเลยหรือว่าคุณแต่งตัวมาในสภาพแบบไหนที่นี่เป็นที่ที่คุณจะเข้ามาได้หรือใส่หัวไปเดี๋ยวนี้คุณหมายความว่าอย่างไรคุณมาจากโรงพยาบาลด้านไหนไปรีบใส่หัวไปอย่าบังคับให้ฉันต้องเอามือเองไม่อย่างนั้นฉันจะทำให้คุณคลานออกไปช่างพูดจาโอ้อวดกฎหมายข้อใดระบุว่าผู้ป่วยไม่สามารถเข้าธนาคารได้กฎหมายหรอฉันจะบอกคุณนะที่นี่ฉันคือกฎหมายถ้าฉันบอกว่าคุณเข้าไม่ได้คุณก็จะเข้าไม่ได้คนอย่างคุณพยาที่ไร้ประโยชน์ต่อสังคมคุณจะมีเงินอะไรได้คุณไม่มีแม้แต่สิทธิ์ที่จะเข้ามาในธนาคารด้วยซ้ำเกิดอะไรขึ้นเสียงดังอะไรกันเนี่ยผู้จัดการคนบ้าคนนี้กำลังก่อปัญหาที่นี่ฉันกำลังจะไล่เขาออกไปพอดีคุณหลีกทางไปจะดีกว่าถ้าคุณทำให้ฉันเสียเวลาคุณจะไม่สามารถรับผลที่ตามมาได้หนุ่มน้อยคุณมาทำอะไรที่ธนาคารที่นี่ไม่ใช่ที่ให้คุณมาเล่นสนุกฉันมาที่นี่เพื่อรับตู้เซฟของฉันหนุ่มน้อยเอาบัตรธนาคารของคุณมาให้ฉันจะช่วยคุณดำเนินการให้ฉันไม่มีบัตรธนาคารผู้จัดการคนบ้าคนนี้แค่มาที่นี่เพื่อก่อกวนเวลาของคุณมีค่าทำไมต้องเสียเวลากับเขาด้วยตู้เซฟของฉันสามารถจองได้โดยไม่ต้องใช้บัตรธนาคารหมายเลขการจองของฉันคือ HY 3741คุณสามารถจองได้ด้วยเพียงแค่หมายเลขตู้เซฟฉันบอกคุณแล้วไม่ใช่หรือว่าเด็กคนนี้เป็นคนบ้าผู้จัดการฉันจะลาเขาออกไปซ้อมเดี๋ยวนี้เลยซ้อมเขาจนกว่าเขาจะไม่กล้ายึดเข้ามาในธนาคารอีกปุ๊บปะไอ้โม่นี่คือหมายเลขสำหรับตู้เซฟที่ไม่ได้ลงทะเบียนหมายเลขตู้เซฟที่ไม่ได้ลงทะเบียนสามารถเข้าได้โดยลูกค้าระดับสูงสุดเท่านั้นหมายเลขนี้เป็นเอกลักษณ์มีเพียงผู้บริหารระดับสูงของธนาคารเท่านั้นและตัวลูกค้าเองที่รู้ระดับสูงสุดท่านครับผมจะไปดำเนินการให้ท่านอยู่นี่ครับและรบกวนท่านก่อนโปรกรหัสผ่านตู้เซฟของท่านครับเรียบร้อยครับท่านการนัดหมายของท่านเสร็จสมบูรณ์แล้วครับเชิญท่านไปที่ห้องประชุม BIT ครับและรอสักครู่เมื่อกี้เขาบอกว่าฉันเป็นแค่คนบ้าที่ไม่มีเงินและไม่มีอำนาจไม่มีคุณสมบัติที่จะก้าวเข้ามาในธนาคารของคุณใช่ไหมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไอโมแกรู้ไหมว่าแกไปทำให้ใครไม่พอใจรีบไปขอโทษแขกผู้มีเกียรติของเราเดี๋ยวนี้แกเบื่อชีวิตแล้วเหรอผมจะขอโทษอยู่นี่ครับผมขอโทษครับท่านเป็นความไม่รู้ของผมเองครับโปรดผู้ใหญ่ไม่ถือโทษโปรดเด็กโปรดระงับความโกรธของท่านตอนแรกยิงโสแล้วค่อยมาเคารพในภายหลังคิดแล้วก็อดหัวเราะไม่ได้นี่คืออำนาจต่อรองที่ฉันมีเหนือลิวเฉิงและแม้แต่จังหวัดเจียงหนานเหนือบุคคลผู้ทรงอิทธิพลมากมายเดิมทีฉันคิดว่าลูกหลานของฉันจะไม่สามารถใช้มันได้ฉันจึงผนึกมันไว้ถาวรไม่คาดคิดว่ามันได้กลับมาปรากฏอีกครั้งในไม่ช้าด้วยสิ่งเหล่านี้แม้จะอยู่ในร่างของเสี่ยวโชในตอนนี้ข้าก็สามารถฟื้นฟูความสัมพันธ์จากชีวิตก่อนหน้านี้ได้ข้าจะมีทุนรอในการต่อสู้กับหยางลี่จูและลูกชายของนางหวังโซ่เฉินเคยทำร้ายเสี่ยวโจมาแล้วครั้งหนึ่งก็ย่อมมีครั้งที่สองข้าต้องหาบริการก่อนบรีฟกันเถอะหวังโจคือใครพวกแกเป็นใครมาทำอะไรที่บ้านฉันมาอาศัยอยู่ในทีมของฉันหลีตงผู้ใต้บังคับบัญชาของหวังโชเฉิงพวกแกไม่คิดจะทำไถ่พวกพี่น้องอย่างพวกเราเลยหรือว่าเราทำอะไรไม่ว่าพวกแกจะเป็นใครนี่คือบ้านของฉันบอกไปที่นี่ไม่ทำแบบพวกแกฉันทำงานให้เธอลงอาณาเขตทั้งหมดนี้เป็นของฉันบ้านของพวกแกก็เป็นของฉันตอนนี้ฉันเขายึดครองแล้วถ้าพวกแกอยากจะอยู่ที่นี่ต่อไปก็จ้างเงินมางั้นพวกคุณก็เป็นคนของท่านอาจารย์หลงตาแก่คนนั้นระมัดระวังตัวมากทีเดียวตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนชื่อแทนลงให้พวกแกรีบแบบนั้นได้หรือพวกแกกำลังหาเรื่องตายฉันขอให้เขาคุ้มครองฉันอย่างเต็มที่แล้วเขากลับส่งพวกคุณมาพวกอันธพาลชั้นต่ำพวกนี้เหรอช่างไม่จริงใจเอาเสียเลยงั้นกลับไปบอกเขาว่าการร่วมมือถูกยกเลิกแล้วพวกแกพูดเรื่องไร้สาระอะไรกันคุ้มครองพวกแกอย่างสมบูรณ์งั้นเหรอพวกแกคิดว่าตัวเองเป็นใครพวกคุณกำลังตามหาหวังโจอยู่ไม่ใช่เหรอฉันคือหวังโจแกคือหวังโจใช่ไหมบังอาจท่านอาจารย์หลงปกติแล้วสอนมารยาทพวกคุณอย่างไรแกเอาแต่พูดถึงท่านหลงที่นี่คิดว่าจะทำให้ฉันกลัวได้จริงๆหรือพวกแมลงสาบที่อยู่ในสลามแบบพวกแกไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเจอท่านหลงด้วยซ้ำในเมื่อพวกคุณไม่ได้ถูกส่งมาโดยท่านอาจารย์หลงแล้วทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้รับมอบหมายจากคุณชายรางวัลมาเจรจาธุรกิจกับพวกแกงั้นก็เป็นคนคนนั้นเองธุรกิจหรือธุรกิจอะไรสัญญาโอนหุ้นของตุ้มวางมีความสำคัญเกินไปพวกแกจัดการไม่ได้หรอ
เซ็นชื่อของพวกแกซะแล้วธุรกิจของเราก็จะเสร็จสิ้นคุณต้องการซื้อหุ้นของฉันเหรอเขาคงไม่มีปัญญาซื้อหรอกฉันยังไม่ได้ตั้งราคาเลยพวกแกจะรู้ได้ยังไงว่าฉันจ่ายไม่ได้ก่อนที่ฉันจะมาคุณชายจึงกำชับฉันเป็นพิเศษว่าให้แซงเงิน100 หยวนเพื่อซื้อหุ้นของพวกแกเป็นไงบ้างจริงใจมาใช่ไหมนี่มันปล้นกันชัดๆปล้นไอ้แกพวกแกเคยเห็นการปล้นที่ให้เงินพวกแกด้วยหรือราคาของเรามีระบุไว้อย่างชัดเจนเรากำลังจ่ายเงินเพื่อซื้อหุ้นเป็นการทำธุรกรรมที่สมเหตุสมผลและถูกกฎหมายอย่ามาใส่ร้ายพวกเราสมเด็จนะไม่งั้นในสังคมที่มีกฎหมายแบบนี้ฉันฟ้องนายได้นะฉันเข้าใจแล้วคิดว่าเงินน้อยไปหรือฉันจะเพิ่มให้อีก200 หยวนเพื่อซื้อหุ้นของลูกชายนายพอไหม200 หยวนหรือ200 หยวนนี่นะแล้วนี่เรียกว่าซื้อหรือ200 หยวนมันมีได้ยังไง200ก็เยอะอยู่นะไอ้แกอย่าโลภมากนักเลยคิดว่าตัวเองจะเป็นคนชายตระกูลมังยูหรือแกเป็นใครกันแน่200 หยวนไม่ใช่เงินนายนะพอให้นายกับลูกชายของนายกินข้าวเปล่าได้เป็นอาทิตย์เลยนะยังไม่พอใจอีกหรือเลิกพูดมาเซนซ่าถ้าแกยังมัวแต่วุ่นวายอยู่ตรงนี้ฉันจะทำให้แกต้องรับผลกรรมปล่อยลูกชายฉันนะพี่โตไม่เป็นไรนะไอ้แกหาเรื่องตายแล้วไอ้แกกล้ามากนะแกกล้ามาลอบทำร้ายฉันหรือหยุดถ้าวันนี้พวกแกกล้าแต่ต้องเขาแม้แต่นิ้วเดียวฉันจะเอาชีวิตพวกแก I know ตัวเองฉันไม่รอดเลยดูแลตัวเองก่อนเถอะลุกหนีไปในบอกว่าเงินไม่พอไหนฉันจะเพิ่มให้แกอีกหน่อยฉันจะให้คุณซ้อมพ่อแกลงมือพวกพี่น้องจะช่วยพ่อแกฟรีๆยูเซนยูไซแล้วก็ทำให้กระดูกแกของเขาแข็งแรงขึ้นเมื่อแกเซ็นสัญญาฉบับนี้พวกพี่น้องถึงจะหยุดลุกอย่าตกลงนะพ่อทนได้ถึงจะตีฉันให้ตายฉันก็จะไม่ยอมให้ลูกชายฉันเส้นดีแกใจกล้าดีนี่มาดูกันว่าปากแกจะแข็งกว่าหรือไม้ของฉันจะแข็งกว่าดีมันหยุดอะไรนะเป็นใจเล่าเหรอท่านอาจารย์หลงกับฉันเป็นคนรู้จักเก่าแก่กันแม้แต่ตัวเขาเองมาอยู่ที่นี่เขาก็ยังคงต้องสุภาพกับฉันในเมื่อพวกคุณทำงานให้เขาพวกคุณก็ควรคุกเข่าต่อหน้าฉันตอนนี้และขอโทษบางทีฉันอาจจะเลือกให้อภัยพวกคุณได้ไม่เช่นนั้นฉันจะทำให้พวกคุณไม่มีที่ฝังยังจะมาคุยฉันอีกหรือพอแกถูกไล่ออกจากตรงแล้วแกก็แค่ลูกกระจอกคนหนึ่งท่านลองจะเป็นคนรู้จักเก่ากับแกหรือตอนที่ท่านลองกำลังสร้างชื่อในวงการใต้ดินแกยังดูดนมแม่อยู่เลยฉันจะโทรหาเขาเดี๋ยวนี้รีกอะไรแกกำลังเสียเวลาอยู่ที่นี่ใช่ไหมวันนี้ไม่มีใครช่วยแกได้หรอกไม่ว่าใครจะมาก็ตามแต่แบบนี้พวกเขาลงต่อหน้าฉันรีฉันว่าพอฉันจะเล่นสนุกกับแกหน่อยพวกแกทุกคนทำบังโซ่เฉินและทำความชั่วพวกแกจะไม่มีจุดจบที่ดีแกนั่นแหละที่จะไม่มีจุดจบที่ดีพวกแกทุกคนอยู่ที่นี่แต่ยันพลาดตัวตามคุณชายเฉินถ้าไม่มีไอ้แกหวังจนหัวคนนั้นพวกแก2 คนก็แค่ชีวิตที่ไร้ค่าถ้าคุณชายเฉินให้แกมีชีวิตอยู่แกก็มีชีวิตอยู่ถ้าคุณชายเฉินอยากให้แกตายพวกแกทุกคนก็ต้องตายThe film was translated and narrated by M Media แล้วก็ใส่หัวไปจากอยู่ฉันซะฝันไปเถอะแกใจกล้าดีนี่เอาล่ะพวกพี่น้องเอาของนับออกมาการทรมานด้วยน้ำพวกคุณกำลังทำอะไรพวกคุณจะทำอะไรวันนี้ฉันจะดูว่าปากแกจะแข็งกว่าหรือชีวิตพ่อแกจะแข็งกว่าโชเชอร์ I know เริ่มร้อนใจแล้วหรือรีบเซ็นให้ฉันซะเอาไป200แล้วใส่หัวไปซะไม่งั้นแกจะต้องเสียใจแน่นอน The film was translated and narrated by M Media แกเซ็นไม่ได้นะหวังโซเชอร์แกมีกระดูกสันหลังดีนี่ไปที่ครัวแล้วเอามีดมาให้ฉันพี่ใหญ่
พี่นี่มีลูกเล่นเสมอเลยนะคนแบบนี้ต้องจัดการแบบนี้แหละซ้ำสองหนึ่งฉันจะเซ็นเซ็นซะไอ้หนูถ้าแกเซ็นเขาจะถูกส่งคืนให้แกโดยไม่เป็นอันตรายแม้แต่เซ็นผมก็จะไม่เป็นอะไรแล้วแกก็บอกไม่ได้ว่าฉันพ้นแกเซียวโจอย่าเซ็นคุณเซ็นไม่ได้หุบปากซะไอ้หนูรีบเซ็นให้ฉันเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นอย่าหาว่าฉันใจร้ายใครกำลังสร้างปัญหาที่นี่แทนลงท่านมาทำไมใส่หัวไปฉันควรจะเป็นคนทำได้มากกว่าท่านอาจารย์หลงผู้อาวุโสลิวเฉิงนายมาทำอะไรที่นี่แทนลงผมกำลังคุยเรื่องธุรกิจกับเขาอยู่นี่คือนายเรียกว่าธุรกิจหรือแทนลงแกไอ้โง่ที่ไม่รู้จักความตายจากชีวิตแกรู้ไหมว่าเขาเป็นใครใช่ฉันดูไอ้ขยะสองตัวผมถูกไล่ออกจากกลุ่มแจ้งยวนถ้าพวกเขาเป็นขยะนั้นแกก็เป็นโพธิสัตว์กำแพงไม่ได้แทนลงไปให้พ้นหวังโจคุณไม่เป็นไรนะถ้าคุณมาช้ากว่านี้สักครู่เดียวฉันเกรงว่าคงมีเรื่องเกิดขึ้นแล้วท่านอาจารย์หลงฉันเพิ่งโทรหาคุณเสร็จคุณก็ส่งคนมาทันทีถ้าคุณไม่ต้องการรักษาสัญญาก็แค่พูดออกมาตรงๆไม่จำเป็นต้องทำให้ยุ่งยากเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับผมไม่ต้องห่วงผมจะให้คำอธิบายกับคุณอย่างแน่นอนไอ้สัตว์เลวแกทายากับกลุ่มแจ้งยวนกล้าแต่ต้องเขาใครให้ความกล้าหาญขนาดนี้กับแกถ้าวันนี้แกไม่ได้รับความเจ็บปวดอย่างนั้นก็อย่าคิดที่จะออกจากห้องนี้ไปได้เลยท่านลงท่านกำลังทำอะไรผมติดตามท่านมานานกว่า10 ปีแล้วท่านยังจะเข้าข้างให้สองตัวร้ายประโยชน์นี้หรือท่านจะหันหลังให้ผมหรือหันหลังให้แกหรือแค่แต่ขาดกันน้อยไปไอ้สัตว์เลวแกเกือบจะทำลายธุรกิจสำคัญของฉันหวังโจเป็นคนที่แกจะแต่ต้องได้หรือถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับหวังโจ10 ชีวิตของแกก็ไม่พอชดใช้ฉันคงต้องกวาดล้างครอบครัวแกทั้งหมดหวังโจคนแบบนี้ปรากฏขึ้นภายใต้การดูแลของฉันทำให้คุณต้องมาเห็นภาพนี้ท่านอาจารย์หลงตอนนี้ยุคสมัยเปลี่ยนไปแล้วการเป็นอันธพาลจะใช้ไม่ได้อีกต่อไปฉันบอกคุณเมื่อ10 ปีที่แล้วว่า10 ปีต่อมาลูกน้องของคุณก็ยังคงเป็นพวกอันธพาลชั้นต่ำพวกนี้10 ปีที่แล้วเหรอแกกำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไรอยู่ไอ้หนูปู่ของฉันเป็นคนพูดเองในเมื่อเรื่องมาถึงท่านี้แล้วแม้ว่านี้จะเป็นลูกน้องของฉันจะไม่ปกป้องเขาคุณต้องการจัดการกับเขาอย่างไรง่ายๆเขาแค่พยายามบังคับให้ฉันยอมจำนนในเมื่อเป็นเช่นนั้นงั้นเราก็หักแขนเขาข้างหนึ่งด้วยเป็นไงบ้างหลี่ตงยุติธรรมดีไหมท่านหลงผมรู้ว่าผมผิดไปแล้วทั้งหมดนี้เป็นความเข้าใจผิดผมไม่รู้ว่าอะไรค่ากว่านี้คุณใจหวังโจผมไม่รู้ว่าเขาเป็นเพื่อนของท่านโปรดอธิบายให้เขาฟังด้วยหลี่ตงตอนนี้คุณรู้แล้วใช่ไหมว่าคุณผิดฉันยังชอบท่าทางของคุณก่อนหน้านี้ที่ท้าทายมากกว่าท่านหลงผมขอร้องท่านโปรดไว้ชีวิตผมอีกครั้งเถอะครับคุณชายโจผมรู้ว่าผมผิดไปแล้วเมื่อกี้ผมแค่ล้อเล่นแค่พยายามจะทำให้คุณตัวทั้งหมดเป็นความเข้าใจผิดถามตัวเองอย่างตรงไปตรงมาคำพูดที่คุณพูดไปใครในที่นี้จะเชื่อบ้างฉันเชื่อแกหลี่ตงการหักแขนคุณข้างหนึ่งก็แค่เป็นการสอนบทเรียนให้คุณฉันหวังว่าตลอดชีวิตที่เหลือของคุณจะกลับตัวกลับใจและใช้ชีวิตที่ดีย้ำเดี๋ยวท่านหลงให้ผมบอกความจริงกับท่านเรื่องนี้คุณชายรองตระกูลหวังเป็นคนมอบหมายให้ผมคุณชายฉันต้องการหุ้นที่อยู่ในครอบครองของเขาแกกำลังใช้วังโซเชียลมาบีบฉันหรือผมไม่กล้าหรอกครับแต่คุณชายฉันบอกว่าตราบใดที่เรื่องนี้จัดการได้ดีเขาจะให้ผม10 ล้านท่านหลงผมอยู่ใต้บังคับบัญชาของท่านมานานแล้วแม้จะไม่มีผลงานแต่ผมก็ทุ่มเททำงานนะทำไมท่านต้องเข้าขังคนนอกด้วยนอกจากนี้คุณชายเฉินก็เป็นสายเลือดตระกูลวังเหมือนกัน
นี่เป็นเรื่องภายในครอบครัวของพวกเขาใครให้เงินมากกว่าเราก็ช่วยคนนั้นหลังจากทำสำเร็จแล้วผมจะไม่เอาเงินนี้แม้แต่สตางค์เดียวผมจะให้ท่านทั้งหมดท่านลองกับไอเด็กนวันซื่นจะมีความสัมพันธ์กันมากแค่ไหนคุณชายเชิญให้ผม20 ล้านผมจะเอา10 ล้านจากตรงนั้นมากพอที่จะล่อใจท่านลงได้ตราบใดที่จัดการกับไอเด็กนี้ได้คุณชายเฉินก็สามารถขึ้นมามีอำนาจได้ถ้ามีคุณชายเฉินช่วยแล้วไอ้แกนั่นดีฉันจะให้นายคืนมันพร้อมดอกเบี้ยท่านลงซาเป็นคนที่ขา10 ล้านหรอท่านลงท่านอุปาท่านลงซานอยู่ในยุทธภพมาหลาย10 ปีแล้วครอบนำทั้งโลกใต้ดินและสังคมที่ถูกต้องตามกฎหมายใครบ้างที่ไม่รู้ว่าข้าให้ความสำคัญกับความน่าเชื่อถือมากที่สุดเมื่อก่อนหวังเจนว่าผู้ก่อตั้งกลุ่มแจ้งยวนได้ช่วยเหลือข้าไว้มากข้าจดจำไว้ในใจเสมอมาแม้ว่าหวังเจนหัวจะเสียชีวิตไปแล้วบุญคุณนั้นก็ส่งต่อไปยังหลานชายของเขาอย่าว่าแต่10 ล้านเลยแม้แต่1,000 ล้านก็ไม่สามารถหักล้างบุญคุณนี้ได้ลีทงเจ้ากล้าดูหมิ่นข้าได้อย่างไรไม่ครับท่านอาจารย์หลงข้าไม่ทราบเรื่องนี้จริงๆครับข้าจะกล้าดูหมิ่นท่านได้อย่างไรครับไม่ต้องพูดมา10 ล้านนี้ถือเป็นค่าชดเชยสำหรับเจ้าตลอดชีวิตที่เหลือของเจ้าลากตัวเขาออกไปหักมือเขาซะเมตตาด้วยครับท่านอาจารย์หลงข้าไม่ได้ตั้งใจจะดูหมิ่นท่านไม่ใช่10 ล้าน20 ล้านครับข้าจะให้ท่านทั้งหมดเลยท่านอาจารย์หลงโปรดเมตตาด้วยท่านอาจารย์หลงหลงซานผู้นี้เขาแสดงเก่งทีเดียวต่อหน้าลูกน้อง10 ล้านหรือยอดเงินในหนังสือคู่ยืมนั้นคือ5,000 ล้านส่วนลูกน้องเหล่านั้นผู้กระทำผิดหลักได้รับการลงโทษแล้วคนไม่กี่คนนั้นตีสั่งสอนพวกเขาหน่อยได้จะจัดการตามที่ท่านว่าดีข้าเข้าใจแล้วลีต้องผู้โมเขานั้นได้รับการจัดการเรียบร้อยแล้วเขายังสารภาพบางเรื่องอะไรวันโซเฉินเหตุผลที่เขากระตือรือร้นมากที่จะยึดหุ้นของท่านก็เพื่อการประชุมผู้ถือหุ้นในอีก3 วันข้างหน้าการประชุมผู้ถือหุ้นหรือครับตามคำสารภาพของลีตงยังลีตูจะเรียกประชุมผู้ถือหุ้นในอีก3 วันข้างหน้าหวังแทนที่จะให้วันโซเฉินขึ้นเป็นประธานกลุ่มแจ้งยวนเรื่องนี้เคยถูกรายงานมาก่อนแต่หวังโซเฉินไม่มีทั้งคุณสมบัติและความสามารถและไม่สามารถสั่งการให้คนเคารพได้ดังนั้นเขาจึงต้องการหุ้นของท่านเพื่อเพิ่มอำนาจต่อรองคิดไปเองคนผู้นี้กล้าที่จะฆ่าพ่อแถมยังตามล่าพี่ชายและหลานชายของเขาอีกกลุ่มบริษัทแจ้งยวนจะต้องไม่ตกอยู่ในมือของเขาเด็ดขาดส่วนอย่างลี่จูผู้นั้นวางแผนอย่างละเอียดถี่ถ้วนเพื่อใช้คงสิทธิ์ในการบริหารจัดการกลุ่มบริษัทแต่นั่นคงจะไม่คาดคิดว่าเขายังมีชีวิตอยู่กลุ่มแจ้งยวนหากตกไปอยู่ในมือของพวกเขาอนาคตของมันก็มืดมนหวังเจนว่าชายชราผู้นั้นฉลาดมาตลอดชีวิตแต่กลับสับสนในวัยชรานี่ไม่ใช่เหตุผลที่ข้ากลับมาหรอกหรือเจ้าได้ชดเชยความผิดพลาดของเจ้าแล้วหรือยังเจ้าโนเจ้ามีแผนอะไรต่อไปสัญญาเงินคู่ของข้าเมื่อฉันได้มันคืนมาจากหยางลี่จูและทวงคืนกลุ่มบริษัทจ้านหยวนได้แล้วใบทวงนี้ก็จะถูกคืนให้เองจะเกิดอะไรขึ้นถ้าในชีวิตนี้เจ้าไม่สามารถเอามันขึ้นมาได้ท่านอาจารย์หลงไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นภายใน1 เดือนถ้าฉันยังทวงคืนกลุ่มบริษัทจ้านหยวนไม่ได้ใบทวงนี้คุณสามารถมารับคืนไปเองได้เลยขออภัยค่ะฉันทำน้ำหกถ้าอย่างนั้นฉันคงต้องรบกวนคุณให้ช่วยทำความสะอาดอีกครั้งคุณอะไรนะคุณฉันขอโทษคุณแล้วนะทำไมคุณยังโกรธอยู่ล่ะการประชุมผู้ถือหุ้นกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วแทนที่จะเสียเวลามาเถียงกับพวกเราที่นี่คุณควรจะรีบทำความสะอาดให้เรียบร้อยดีกว่าไม่อย่างนั้นถ้าคุณทำให้ภาพลักษณ์ของกลุ่มจ้านหยวนของเราเสียหายคุณจะรับผิดชอบไว้ไหมคุณจงใจทำแบบนั้นคุณฉายเฉิงเธอว่าฉันจงใจทำแม้จงใจทำใช่ไหมถูกต้องฉันจงใจทำคุณจะทำอะไรฉันได้หวังเคอคุณคิดว่าคุณยังเป็นเลขานุการของหวังโซเชียลอยู่หรือแล้วคุณล่ะคุณเป็นแค่พนักงานทำความสะอาดตอนนี้คนนั้นถูกไล่ออกจากบริษัทไปแล้ว
ฉันอยากจะรู้ว่าใครจะกล้าหนุนหลังคุณ คุณกำลังพูดเหลวไหล ท่านประธานหวังไม่ใช่คนไร้ประโยชน์ ไม่ใช่คนไร้ประโยชน์หรือแล้วทำไมเขาถึงเสียหุ้นของกลุ่มไปได้ ไม่ใช่คนไร้ประโยชน์หรือแล้วทำไมเขาถึงถูกไล่ออกจากบริษัทได้ คุณชายเฉิงของเรา เป็นเจ้าของที่แท้จริงเพียงคนเดียวของกลุ่ม คุณไม่เห็นด้วยเหรอ คุณชายเฉิง ถูกต้องที่สุดหวังคือเป็นเกียรติของเธอที่ฉันชอบเธออย่าออกเป็นอยู่การประชุมผู้ถือหุ้นกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว The film was translated ฉันไม่มีเวลามา and เสียเปล่ากับการ narrated พูดคุย by กับเธอ M Media. ฉันได้ยินมาว่าแม่ของเธอที่อยู่ในอาการโคม่าอาการสุดลงในโรงพยาบาลและต้องการเงินจำนวนหนึ่งจากเร่งด่วนฉันจะให้เวลาเธอ3 วันคิดดูให้ดีแล้วพลันคุณทิ้งฉันเองไม่อย่างนั้นเธอก็รู้ผลที่ตามมา คุณมองอะไรอยู่ รีบทำความสะอาดซะ ในเมื่อไม่มีใครคัดค้านข้อเสนอนี้ ฉันขอประกาศว่า หวังเจ้าเฉิงจะเข้ารับช่วงต่อกลุ่มจ้านหยวน ฉันคัดค้าน ฉันคัดค้าน หวังโซเชหวังโจพวกแกเข้ามาได้ยังไง ทำไมฉันจะเข้ามาไม่ได้ ทำไมพวกแกจึงเข้ามาได้ เพราะฉัน พ่อของแก หวังโจแกกล้าที่ฉันหรือแม้แต่แม่ฉันก็ยังไม่เคยตีฉันเลยไอ้สัตว์เลว ฉันตีแกก็เพราะเรื่องนี้แหละ ตอนนั้น ฉันตีน้อยไป ฉันคิดว่าแกเป็นแค่คนที่หลงระเริงในความสุข คนไม่เอาฐาน ฉันไม่เคยคิดว่าแกจะกล้าฆาตกรรม กล้าทำร้ายหลานชายและพี่ชายของแก ถ้าตอนนั้นฉันรู้ว่าแกเป็นคนแบบนี้ ฉันน่าจะตีแกให้ตายไปเลย นี่มันเรื่องไร้สาระอะไรกันนี่คือการประชุมผู้ถือหุ้นนะฉันไม่มีเวลามาเถียงกับพวกแกหรอกยามอยู่ไหนรปภเอา2 คนนี้ออกไปจากที่นี่ ไม่ต้องกังวล ไม่มีใครฟังแกหรอก ไม่ฟังฉันหรือพวกเขาควรจะฟังแกหรือ แก สัตว์ร้าย ไอ้ลูกอกตันยู พอได้แล้ว หวังโจวในการประชุมผู้ถือหุ้น แกกล้าทำร้ายร่างกายลุงของตัวเองหรือ แกนั่นแหละที่เป็นคนอกตัญญู แกกล้าตั้งคำถามกับฉันได้ยังไง แกกับเขาสมคบคิดกัน จะฉะต่อหน้าปู่ของฉัน และช่อโกงสิทธิในส่วนของผู้ถือหุ้นและสิทธิในการบริหารทั้งหมดของกลุ่มบริษัทไป แกได้เข้าควบคุมกลุ่มบริษัทจ้านอยู่แล้ว แม้แต่พ่อของฉันกับฉัน ก็จะถูกแกทำลายล้างจนสิ้นซาก คนอย่างแกที่ไร้ซึ่งมโนธรรม ควรถูกโยนทิ้งออกไป และถูกตีด้วยไม้จนตาย น้ำเสียงของเขาทำไมถึงได้เหมือนกับปูของเขาขนาดนี้ หวังโจวอย่ากล่าวหาอย่างไรมูลความจริง ก่อนที่เจิ้นฮาวาจะเสียชีวิต เขาได้มอบสิทธิ์ในการบริหารกลุ่มบริษัทด้วยตนเอง ให้แก่ฉัน คุณจะมาบอกว่าฉันแย่งชิงไปได้อย่างไร ส่วนเรื่องหุ้นนั่นก็เป็นพ่อของคุณ ได้ใช้ความไว้วางใจของปู่คุณไปอย่างสิ้นเปลือง ซึ่งนำไปสู่การจัดสรรหุ้นใหม่ พวกเราไปหลอกลวงอะไร ตรงกันข้ามคุณต่างหากที่กำลังใส่ร้ายและปล่อยข่าวลือเกี่ยวกับลูกชายของฉันและฉัน คุณไม่อายปู่ของคุณบ้างหรือ แม่ใจอ่อนเกินไปแล้วแม่จะไปคุยกับเขาทำไม2 คนนี้ทำให้บริษัทขาดทุนไปมากขนาดนี้พวกเขาถูกไล่ออกจากบริษัทแล้วแม่ยังคิดถึงพวกเขาอีกเหรอทัวว่าพวกเขาจะอยู่ไม่ดีเลยให้เงินพวกเขาเถอะแต่2 คนนี้ตอบแทนแม่ยังไงบ้าง โซ่เฉิงหยุดพูดเดี๋ยวนี้ ไม่ฉันต้องพูดไม่เพียงแต่พวก The เขา film ไม่ was สำนึกผิด translated and narrated by M แถมยัง Media. พาวังโจมาสร้างปัญหาอีกพวกแก2 คนในผู้อบตันยูจิตสำนึกของพวกแกถูกหมากินไปแล้วเหรอพวกเจ้าทุกคนพวกเจ้ากำลังบิดเบือนความจริงฉันบิดเบือนความจริงเหรอหวังโจแกบอกว่าฉันพยายามกำจัดแกอย่างโหดเหี้ยมแกมีหลักฐานอะไรฉันเห็นว่าแกพุ่งออกจากโรงพยาบาลแกไปยุ่งเกี่ยวกับคนไม่ดีแล้วก็โดนซ้อม
ตอนนี้แกอยากจะใส่ร้ายฉันหรือ เสี่ยวโจวโซเชอร์เรื่องนี้แท้จริงแล้วโซเฉิงไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย ถ้าคุณต้องการเงินฉันจะให้คุณเท่าไหร่ก็ได้แต่คุณไม่สามารถที่การประชุมผู้ถือหุ้นใส่ร้ายโซเฉิงแบบนี้ได้ แม่กับแม่จำเป็นต้องอธิบายให้พวกเขาฟังจริงๆหรือวันนี้พวกเขามาที่นี่ก็แค่จะรีไทยพวกเราคุณเรียกไอ โซเชอร์ฉันรู้ว่าคุณรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับพินัยกรรมของเจิ้นฮวาคุณไม่พอใจมากคุณเป็นลูกชายคนโตแต่เจิ้นฮวากลับมอบสิทธิ์ในการบริหารกลุ่มบริษัทให้แก่ฉันนั่นก็เป็นเพราะความสามารถของคุณมีจำกัดแม่ไม่ได้อยากแข่งขันกับคุณแต่นี่เป็นการตัดสินใจของพ่อคุณเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรไม่ได้เฝ้าดูคุณใช้จ่ายอย่างสิ้นเปลืองมรดกที่เขาทิ้งไว้ไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่อย่างนั้นนะคุณกำลังบิดเบือนความจริงผู้หญิงไร้กายแม่ฉันรู้ว่าแม่ใจอ่อนแต่บางคนก็ไม่สมควรได้รับความเห็นใจหลังจากการประชุมผู้ถือหุ้นสิ้นสุดลงคุณจะต้องส่งมอบสิทธิ์ในการบริหารให้ผมจะเป็นนายคุณหมายที่นี่จากนั้นผมจะไม่เพียงแค่ขับไล่พวกเขาออกจากทุ่งบริษัทแต่ยังรวมถึงออกจากตระกูลบอนด้วยผมต้องการทำให้สองพ่อลูกคู่นั้นกลายเป็นมาชอนใจแกจะเป็นทายาทของกลุ่มบริษัทหรือไม่นั้นยังต้องรอดูกันต่อไปท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่านผมเชื่อว่าทุกท่านรู้จักผมดีผมหวังโจลูกชายของหวังโซเชอร์วันนี้ผมมาที่นี่เพื่อลงสมัครชิงตำแหน่งประธานกลุ่มบริษัทด้วยผมเป็นเกียรติคุณก็อยากเป็นประธานด้วยหรือคุณกำลังฝันไปตราบใดที่ผมได้รับการอนุมัติจากการประชุมผู้ถือหุ้นและได้รับการสนับสนุนจากผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่ผมก็สามารถลงสมัครชิงตำแหน่งประธานได้คุณก็อยากเป็นประธานด้วยหรือคุณมีคุณสมบัติอะไรผมไม่เพียงแต่เป็นผู้ถือหุ้นของกลุ่มบริษัทจ้านหยวนเท่านั้นแต่ยังเป็นญาติสายเลือดของตระกูลหวังด้วยตามข้อบังคับผมมีคุณสมบัติที่จะลงสมัครผมเชื่อว่าทุกคนทราบดีว่าหวังโซ่เฉิงเป็นแค่คนไร้ประโยชน์ที่ถูกตามใจนอกจากการหลงระเริงในความสุขแล้วเขาก็ไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิงหากกลุ่มบริษัทจ้านหยวนอยู่ในมือของเขาเขาก็จะทำลายหลักฐานของมันเท่านั้นส่วนผมคือทายาทกลุ่มบริษัทที่ปู่แต่งตั้งด้วยตัวเองมีเพียงในมือของผมเท่านั้นที่กลุ่มบริษัทจ้านหยวนจะสามารถเติบโตแข็งแกร่งและยิ่งใหญ่ขึ้นและบรรลุความรุ่งโรจน์ครั้งใหม่ได้ไร้สาระก่อนที่เจิ้นฮวาจะเสียชีวิตเขาได้สั่งฉันด้วยตนเองให้ดูแลโซเฉินให้ดีเขาไม่เคยคิดเลยว่าจะมอบกลุ่มบริษัทที่มอบหมายให้คุณเด็กที่เพิ่งบรรลุนิติภาวะคนนี้ถูกต้องแล้วฉันคือทายาทที่พ่อของฉันแต่งตั้งด้วยตัวเองลองคิดดูสิหวังโจแค่เป็นนักเรียนเขาจะบริหารกลุ่มบริษัทได้อย่างไรจริงด้วยกลุ่มจ้านหยวนคือผลงานที่ท่านประธานอาวุโสทุ่มเททั้งชีวิตอย่างเช่นกัวผู้ถือหุ้นก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตท่านคงไม่มอบหมายให้ใครอย่างไม่รอบคอบเช่นนี้สมเหตุสมผลความปรารถนาสูงสุดของท่านประธานอาวุโสคือสานต่อมรดกของกลุ่มบริษัทหวังโจคุณยังเด็กมากท่านจะสามารถมอบกลุ่มบริษัทให้คุณได้อย่างไรดูเหมือนทุกคนจะเข้าใจหลักการนี้ดีถ้าอย่างนั้นฉันจะไม่พูดอะไรอีกหวังโจร่างกายของปู่คุณยังไม่ทันเย็นคุณก็แย่งชิงอำนาจและผลประโยชน์แล้วใส่ร้ายผู้ใหญ่ของคุณถ้าเขารู้ในปรโลกเขาคงจะนอนตายตาไม่หลับเขาคงหลับไม่ลงจริงๆแกมันไร้หัวใจโดยสิ้นเชิงถ้าเขารู้ว่าแกทำอะไรลงไปเขาจะต้องบีบคอแกให้ตายเกินเยียวยาโชคดีที่ปู่ของคุณมีวิสัยทัศน์และไม่ได้เลือกคุณเป็นทายาทของเขาเขาสั่งคุณด้วยตนเองในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ว่าการรักษาที่มีอยู่เท่านั้นที่จะสามารถสืบทอดมรดกของตระกูลหวังได้ตราบใดที่เขายังอยู่ที่นี่เจ้าแม่ลูกก็ลืมเรื่องการควบคุมกลุ่มบริษัทไปได้เลยคนที่เขาพ่อและสามีของตนเอง
ถ้าจะไม่มีทางปล่อยให้ผลงานชั่วชีวิตของข้าต้องพังทลายลงในมือของพวกเจ้าหวังโจหยุดสร้างความวุ่นวายต่อไปด้วยความเคารพต่อพี่เจนฮวาทุกคนจะมองข้ามการบุกรุกโดยพลการของคุณในการประชุมผู้ถือหุ้นวันนี้กรุณาออกไปหนุ่มนายเห็นไหมไม่มีผู้ถือหุ้นคนใดที่อยู่ในที่นี้สนับสนุนคุณอาจจะเป็นสายเลือดของตระกูลหวังและเป็นผู้ถือหุ้นของทุนบริษัทเล่าไหมล่ะในสายตาของฉันคุณก็เป็นแค่เด็กน้อยวันซื่นคุณมีอะไรมาต่อสู้กับฉันจริงหรือพวกคุณทุกคนเชื่อจริงๆหรือในสิ่งที่แม่ลูกคู่นี้พูดใช่ตอนที่ปู่ของฉันทำพินัยกรรมท่านไม่ได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าบริษัทควรถูกมอบหมายให้ฉันเพราะท่านรู้ว่าไม่มีอะไรควรเร่งรีบดังนั้นท่านจึงมอบสิทธิ์ในการบริหารบริษัทชั่วคราวให้กับคนอื่นเพราะท่านหวังว่าฉันจะประสบความสำเร็จในการเรียนหลังจากจบมหาวิทยาลัยแล้วบริษัทจะเปลี่ยนผ่านสู่มือฉันอย่างสงบในตอนแรกปู่ของฉันต้องการมอบสิทธิ์ในการบริหารบริษัทให้กับพ่อของฉันอย่างไรก็ตามแม่ลูกคู่นี้สมคบคิดกันอย่างลับๆทำให้ปู่ของฉันเสื่อมความไว้วางใจในตัวพ่อของฉันหลังจากแม่ลูกคู่นี้บรรลุเป้าหมายพวกเขาก็เปิดเผยท่าแท้ทันทีบีบบังคับพ่อของฉันให้ออกจากบริษัทฉันก็เกือบจะหนีไม่พ้นเจตนาร้ายของพวกเขาอย่างลี่จูและลูกชายของเธอตอนนี้ควบคุมกลุ่มจ้านหยวนและยังต้องการให้หวังโซ่เฉิงเป็นประธานของกลุ่มจ้านหยวนจะไม่เป็นไรถ้าคุณไม่สนับสนุนฉันแต่คุณกลับไปสนับสนุนพวกเขาแทนคุณกำลังพยายามที่จะทำลายหลักฐานของกลุ่มจ้านหยวนหรือปัจจุบันฉันถือครองหุ้น 15% ถ้าคุณสนับสนุนฉันตอนนี้หุ้นของฉันจะทำให้ได้รับชัยชนะหวังโจวอย่ามาสร้างความตื่นตระหนกที่นี่ความไร้ความสามารถของพ่อคุณเป็นที่ประจักษ์แก่ทุกคนคุณหมายความว่าอย่างไรกับการวางแผนชั่วร้ายอย่างลันบกทุกคนรู้ดีถึงนิสัยของฉันเจิ้นฮวาก็ไว้ใจฉันซึ่งเป็นเหตุผลที่เขามอบหมายสิทธิในการบริหารกลุ่มบริษัทให้แก่ฉันนิสัยและชื่อเสียงของฉันอย่างลี่จูไม่ใช่สิ่งที่แค่เด็กเมื่อวานซืนอย่างคุณจะมาใส่ร้ายได้ตอนนั้นฉันคงตาบอดไปแล้วที่คิดว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ดีจริงด้วยท่านผู้หญิงไม่ใช่คนประเภทนั้นหวังโจพวกเราทุกคนเชื่อมั่นในคุณธรรมของท่านผู้หญิงอย่าพูดจาเหลวไหลที่นี่และใส่ร้ายท่านผู้หญิงแล้วถ้าฉันบอกพวกคุณทุกคนว่าหลังจากหวังโซ่เฉิงล้มเหลวในการทำร้ายฉันเขาส่งอันธพาลมาที่ประตูบ้านของฉันเพื่อบีบบังคับให้ฉันเซ็นข้อตกลงการโอนหุ้นถ้าเขาสามารถใช้วิธีการเช่นนี้เพื่อบีบบังคับฉันเขาก็สามารถใช้วิธีการแบบเดียวกันเพื่อบีบบังคับพวกคุณทุกคนได้ถ้าเป็นเช่นนี้ต่อไปกลุ่มจ้านหยวนอันกว้างใหญ่จะไม่กลายเป็นบริษัทที่ถือหุ้นของแม่และลูกชายของพวกเขาหรือเกี่ยวกับเรื่องนี้พวกคุณไม่ควรให้คำอธิบายแก่ผู้ถือหุ้นทุกคนหรือเรซาระทุกคนอย่าไปเชื่อเขาคนผู้นี้กำลังใส่ร้ายเราอย่าสิ้นเชิงถูกต้องหวังโจวคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าใส่ร้ายแม่และลูกชายของเรานี่เป็นสิ่งผิดกฎหมายและควรถูกลงโทษตามกฎหมายตอนที่คุณทำร้ายลูกชายของฉันทำไมคุณไม่บอกว่ามันผิดกฎหมายทำไมคุณไม่พูดถึงความรับผิดชอบทางกฎหมายฉันสามารถเป็นพยานให้เสี่ยวโจได้ทุกสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริงแม่ลูกคู่นั้นไม่จิตใจที่โหดเหี้ยมหากคุณเลือกที่จะช่วยพวกเขาตอนนี้คุณจะต้องเสียใจไม่ช้าก็เร็วพวกคุณสองคนพ่อลูกสมคบคิดกันคุณจะพิสูจน์อะไรได้ถูกต้องคุณพิสูจน์อะไรได้ฉันก็อยากจะกล่าวหาหวังโจเมื่อคืนนี้เขาบุกรุกเข้าไปในที่พักส่วนตัวและเอาเงิน1,000 ล้านไปจากฉันแม่ของฉันเขาพิสูจน์ได้
ทุกท่าน เนื่องจากฉันกล้าที่จะกล่าวหาหวังโซ่เฉิงในการประชุมผู้ถือหุ้นก็เพราะว่าฉันมีหลักฐานโปรดดูนี่ทุกท่าน หวังโซ่เฉิงเป็นคนส่งฉันมาที่นี่เพื่อบีบบังคับหวังโจให้เซ็นสัญญาหุ้นเขายังบอกอีกว่าเมื่อหวังโจเซ็นที่แล้วเขาจะให้เงินฉัน20 ล้านเป็นค่าตอบแทนและเมื่อเขาปลายปีประธานกลุ่มแจนหยวนฉันจะได้รับผลประโยชน์มากขึ้นไปอีก20 ล้านนั่นไม่ใช่จำนวนน้อยเลยอย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับ 15% ของฉันในแง่ของหุ้นมันไม่มากนักแต่หวังโซ่เฉิงฉันประเมินคุณต่ำไปจริงๆคุณเป็นคนเจ้าเล่ห์มากทีเดียวท่านผู้หญิงเรื่องนี้เป็นความจริงหรือไม่คุณชายเฉินไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามหวังโจก็เป็นผู้ถือหุ้นของทุนบริษัทเราเช่นกันคุณจะไม่รู้เรื่องอะไรเช่นนี้ถ้าเรื่องนี้เป็นจริงก็จะไม่เป็นอย่างที่หวังโจพูดหรือว่าพวกเราในอนาคตอาจตกอยู่ในอันตรายกันหมดปุ๊บอะยังไม่โจหวังโซ่เฉินแม่ลูกคุณนี่ว่าทำเรื่องแบบนี้ได้อย่างไรโทรเรียกตำรวจเราต้องโทรเรียกตำรวจทุกคนหยุดพูดได้แล้วพวกคุณผู้ถือหุ้นทุกคนรวมกันแล้วก็หลายร้อยปีแต่กลับถูกเด็กหนุ่มคนหนึ่งบงการถูกปั่นหัวฉันประเมินคุณต่ำไปจริงๆฉันคิดว่าคุณยังเด็กและไม่รู้เรื่องและมาสร้างปัญหาเพราะความอิจฉาฉันไม่เคยคาดคิดเลยว่าใจของคุณจะชั่วร้ายขนาดนี้ท่านผู้หญิงคุณหมายความว่าคุณยังมองไม่เห็นอีกหรือเด็กคนนี้เตรียมตัวมาอย่างชัดเจนสมคบคิดกับคนนอกล่วงหน้าและสร้างวิดีโอปลอมจุดประสงค์คือเพื่อใส่ร้ายพวกเราทุกคนลองคิดดูสิแม้จะไม่มีหุ้นของหวังโจตราบใดที่ฉันสนับสนุนโซ่เฉิงเขาก็ยังสามารถเป็นประธานได้ทำไมโซ่เฉิงจะต้องทำเรื่องพวกนี้ด้วยอันที่จริงฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคุณปู่ได้ทำพินัยกรรมไว้แล้วในตอนนั้นกลุ่มจ้านหยวนในที่สุดก็จะตกเป็นของคุณแต่ทำไมคุณถึงไร้หัวใจถึงเพียงนี้พยายามทำลายฉันและพ่อของฉันคุณไม่มีมโนธรรมเลยหรือคุณต่างหากที่ไร้ยังอายพวกคุณสองคนพ่อลูกไม่พอใจกับพินัยกรรมของเจิ้นฮวาสมคบคิดกับคนนอกเพื่อใส่ร้ายผู้ใหญ่ของคุณโซ่เฉิงเป็นอาแท้ๆของคุณนะเพื่อหุ้นเพื่อเงินคุณถึงได้หักหลังครอบครัวตัวเองไร้หัวใจอย่างที่สุดและไม่สมควรเป็นมนุษย์ทุกคนหลักฐานแบบนี้มันไร้สาระสิ้นดีให้เวลาผมหน่อยผมก็สามารถเตรียมวิดีโอแบบเดียวกันเป็น100 คลิปเพื่อกล่าวหาว่าเขาฆ่าคุณเพื่อผลประโยชน์หวังโจเป็นเพียงแค่หุ้น 15% เพื่อที่จะขึ้นสู่จุดสูงสุดเขาจะต้องบิดเบือนความจริงและชักนำการตัดสินใจของทุกคนให้ผิดพลาดเอาล่ะเรื่องตลกไร้สาระนี้ควรจะจบลงได้แล้วบัดนี้ผมในฐานะผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดของกลุ่มขอประกาศการแต่งตั้งหวังโซ่เฉิงเป็นประธานกลุ่มจ้านหยวนทุกคนโปรดลงนามฉันเชื่อคำพูดของท่านผู้หญิงเทคโนโลยีล้ำสมัยมากในตอนนี้แค่คลิปวิดีโอสั้นๆนี้สามารถปลอมแปลงได้ง่ายๆใช่แล้วฉันก็เชื่อว่านี่เป็นของปลอมฉันสนับสนุนคุณชายเฉินหลิวเจียผู้ถือหุ้นเดี๋ยวหวังโจคุณจะเลิกได้หรือยังหยางเจี้ยนกัวเมื่อ8 ปีที่แล้วคุณขาดทุนมหาศาลในตลาดหุ้นเป็นคุณปู่ของฉันที่ช่วยคุณในตอนนั้นคุณจำได้ใช่ไหมพิจารณาว่าเคยช่วยเหลือฉันเยอะมากแต่ตอนนี้มันสำคัญอะไรคุณเป็นสายเลือดตระกูลหวัง
คุณชายโซเฉิงก็เป็นสายเลือดของตระกูลบอลเช่นกันไม่ว่าท่านจะสนับสนุนใครท่านก็จะคู่ควรกับพิจารณาว่าแล้วในตอนนั้น ใครที่ยักยอกเงินทุนสาธารณะเพื่อชดเชยการขาดทุนในตลาดหุ้นคุณดูได้อย่างไรฉันไม่เพียงแค่รู้ ฉันยังมีหลักฐานด้วย ทั้งหมดอยู่ในแฟลชไดรฟ์นี้ คุณต้องการให้ฉันใช้สิ่งนี้ขึ้นจอไหมพิจารณาว่ามีหลานชายที่ดีจริงๆกลยุทธ์ที่ส่งพลังอะไรเช่นนี้ฉันสนับสนุนคุณชายหวังโจสำหรับตำแหน่งประธานหวังโซเฉิงไม่เอาไหนนอกจากกินดื่มและสนุกสนานฉันจะไม่ยอมเส้นประกาศนี้ยังเด็ดขาดอะไรนะลุงยังคุณรู้ไหมว่าคุณกำลังพูดอะไรอยู่คุณสัญญากับแม่ของฉันไว้อย่างชัดเจนเงียบยันลิทูและฉันไม่มีข้อตกลงใดๆกันเลยพิจารณาว่ามักจะพูดเสมอในระหว่างที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ว่าคุณชายหวังโจเป็นคนฉลาดและมีพรสวรรค์มาตั้งแต่เกิดและมีคนที่จะสานต่อมรดกของท่านคุณคงไม่คาดหวังให้ฉันเห็นด้วยกับการที่คุณจะมาเป็นประธานเอาเถอะคะแนนเสียงของคุณไม่มีผลอะไรหรอกล้มเหลวคุณเซ็นชื่อเอาล่ะเดี๋ยวคุณจะเลิกได้หรือยังลั่วหงเมื่อ8 ปีที่แล้วคุณเป็นผู้รับผิดชอบจัดซื้อวัตถุดิบของบริษัทมีปัญหากับสินค้าล็อตนั้นทำให้บริษัทขาดทุนเกือบ 1,000 ล้านคุณปู่เชื่อว่าเป็นความผิดพลาดที่ไม่ได้ตั้งใจดังนั้นท่านจึงไม่เอาผิดคุณก็บอกว่ามันเป็นความผิดพลาดโดยไม่ตั้งใจท่านประธานอาวุโสก็ไม่ได้ติดใจเอาความในตอนนั้นเช่นกันแต่คุณรับนำเรื่องเก่ามาพูดอีกครั้งคุณคิดว่ามันเป็นความผิดพลาดที่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆหรือแน่นอนอยู่แล้วในตอนนั้นใครกันแน่ที่กล้ารับสินบนจากซัพพลายวัตถุดิบคุณล้มตัวเขากล้าลงกันคนเดียวหรือนี่ไงคือหลักฐานสินบนทั้งหมดที่คุณรับมาพิสูจน์ฉันให้คุณได้แต่คุณคิดว่าฉันไม่มีข้อมูลสำรองหรือฉันเข้าใจฉันก็สนับสนุนคุณชายหวังโจเช่นกันให้เป็นประธานของบริษัทแม้ว่าคุณชายหวังโจจะมีหุ้นเพียง 15%อย่างไรก็ตามตราบใดที่เราทุกคนเห็นชอบก็ไม่มีใครกล้าขัดขวางลั่วหงคุณกำลังพูดอะไรพูดออกมามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เขาบอกอะไรคุณกันแน่ฉันบอกเขาบางสิ่งที่คุณไม่รู้ตอนนี้ใครสนับสนุนและใครคัดค้านหวังโจฉันสนับสนุนคุณผมคัดค้านการที่หวังโซเฉินจะเข้ารับตำแหน่งพวกคุณทุกคนสนับสนุนหวังโจหรือถูกต้องแล้วคุณชายหวังโจคือผู้สืบทอดที่พิจารณาว่ากำหนดไว้แน่นอนว่าต้องเป็นเขาที่จะดำรงตำแหน่งประธานของบริษัทพูดเร็วโปรดตัดสินใจอย่างรวดเร็วผมเข้าใจแล้วผมเห็นด้วยคุณชายหวังโจจะดำรงตำแหน่งประธานกลุ่มจ้านหยวนของเราเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดคุณเข้าใจผิดหรือเปล่าการส่งมอบกลุ่มบริษัทให้มือใหม่บริหารเนี่ยนะไม่ผิดพลาดหวังโจเหมาะสมที่จะเป็นประธานมากกว่าคุณหวังโซเฉิงหยุดสร้างปัญหาที่นี่คือการประชุมผู้ถือหุ้นไม่ใช่ที่คุณจะมาหรือว่าถูกปะนี่คือกลุ่มบริษัทของฉันจะทำอะไรก็ได้ตามที่ฉันต้องการคุณต้องการให้คนผู้นี้เป็นประธานหรือคุณจะต้องถามฉันก่อนว่าฉันเห็นด้วยไหมฟังฉันนะฉันไม่เห็นด้วยคุณไม่เห็นด้วยหรือความคิดเห็นของคุณจะไม่ถูกนำมาใช้โดยคณะกรรมการบริหารแม่ของฉันถือครองหุ้น 30% และฉันถือครอง 10% คุณมีเท่าไหร่คุณกล้าได้ยังไงที่ไม่ยอมรับความคิดเห็นของฉันผู้ถือหุ้นทุกคนตอนนี้สนับสนุนฉันพ
หุ้นของฉันรวมกันเกิน 50% ไปแล้ว แม้ว่าตอนนี้คุณจะเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจของคณะกรรมการพวกคุณสองคนหมดบทบาทแล้ว ไม่ คุณไม่สามารถโอนสิทธิการดำเนินงานให้กับหวังโจวได้กลุ่มควรจะถูกส่งต่อให้ลูกชาย ไม่ใช่ส่งตรงให้หลานชายโซเฉิงเป็นลูกชายที่มีอนาคตที่สุดของเจิ้นฮวาพวกคุณทุกคนได้รับความเมตตาจากเจิ้นฮวาหรือมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับเจิ้นฮวาพวกคุณควรสนับสนุนลูกชายของเขาไม่ใช่หวังโจวไอ้สารเลว คุณผู้หญิงก็ตามตันกับคุณผู้แล้วโซเชียเป็นบุตรชายคนโตเราควรสนับสนุนโซเชียมากยิ่งขึ้น เขามีคุณสมบัติด้วยหรือ เอาล่ะเราอย่าเพิ่งมาถกเถียงกันเลยว่าโซเชียมีคุณสมบัติหรือไม่หวังโจวเป็นหลานชายคนโตของพี่ใหญ่เจนว่าแม้ว่าโซเชียจะไม่มีคุณสมบัติก็ไม่ใช่แต่ของหวังโซเชียบุตรชายคนที่สองยันลี่จูเพื่อให้บุตรชายของคุณมีอำนาจคุณยินดีที่จะเสียสละผลประโยชน์ของคุณบริษัทฉันคิดว่าคุณก็ควรลงจากตำแหน่งนี้ไม่ใช่เช่นกันอุปปากของคุณแสบคุณมีสิทธิ์อะไรมาพูดถึงแม่ของฉันยังเชียงควรลูหมและพวกคุณทุกคนพวกคุณทุกคนลบบังตาไปแล้วหรือพวกคุณไม่มีสมองหรือคุณบริษัทแจนหยวนบริหารด้วยมือใหม่จะอยู่ได้ไม่ถึงปีคุณบริษัทแจนหยวนจะต้องจบสิ้น จบแล้วหรือกลุ่มจ้านหยวนในมือของคุณนั่นแหละคือตอนที่มันจบลงจริงๆหนี้สินของพวกคุณสองคนฉันจะจัดการกับพวกคุณทีละคนกลุ่มจ้านหยวนแล้วไม่ได้เป็นของคุณอีกต่อไปคุณถูกไล่ออกไปเดี๋ยวนี้ คอยดูเถอะฉันจะกลับมาอย่างแน่นอน ในที่สุดเรื่องก็จบลงแล้วมาฉลองกันเถอะ The film was translated หลี่ถิง and narrated by M Media. ทำไมคุณยังอยู่ที่นี่ ฉันมาหาหวังโจวไม่ท่านประธานหวังฉันขอโทษทุกสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เป็นความผิดของฉันเองฉันขอร้องคุณได้โปรดให้โอกาสฉันอีกครั้ง ตอนนี้คุณเสียใจแล้วใช่ไหมทำไมเมื่อก่อนคุณไม่พูดแบบนั้น เกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ทั้งหมดเป็นฝีมือของหวังโซเฉิงเขาเป็นคนยุยงผมใช่เป็นคนนี้แหละเขาเป็นคนยุยงให้ผมทรยศท่านประธานหวังวันนี้ผมถึงได้เข้าใจว่าหวังโซเฉิงแค่หลอกใช้ผมใช้ผมหรือผมไม่คิดอย่างนั้นคุณไม่พอใจกับการถูกใช้ประโยชน์หรือคุณยังอวดต่อหน้าผมบ่อยๆด้วยซ้ำผมขอร้องท่านได้โปรดให้อภัยผมสักครั้งเถอะครับก่อนหน้านี้ผมแค่หลงผิดไปได้โปรดด้วยความเมตตาของท่านมองข้ามความผิดพลาดในอดีตของผมไปเถอะครับท่านจะให้อภัยผมสักครั้งได้ไหมครับไม่แกท่านประธานหวังผมขอให้ท่านพิจารณาความสัมพันธ์ในอดีตของเราได้โปรดให้ผมอยู่ที่นี่เถอะครับท่านประธานหวังความสัมพันธ์ยังมีความสัมพันธ์ใดๆระหว่างเราอีกหรือลีถิงฉันจะบอกคุณเป็นครั้งสุดท้ายคุณถูกไล่ออกแล้วไม่นะครับท่านประธานหวังท่านไล่ผมออกไม่ได้ถ้าผมไม่มีงานนี้ผมก็จบสิ้นแล้วครับท่านประธานหวังผมรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อก่อนเธออาศัยเส้นสายกับหวังโซ่เฉิงเธอใช้เงินฟุ่มเฟือยได้ยินมาว่าเธอยังไปกู้เงินออนไลน์มาเยอะด้วยตอนนี้หวังโซ่เฉิงคงไม่เต็มใจช่วยเธอใช้หนี้แน่นอนดังนั้นเธอจึงเสียงานนี้ไม่ได้สมควรแล้วให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเข้ามาฉันไม่อยากเสียเวลาพูดกับเธออีกต่อไปเข้าใจแล้วครับท่านประธานหวังรปภ.พาผู้หญิงคนนี้ออกไปจากที่นี่ทีอย่าให้เธอรบกวนท่านประธานหวังอีกท่านประธานหวังท่านประธานหวังจ่าท่านประธานหวังได้โปรดไว้ชีวิตผมด้วยท่านประธานหวังครอบครัวของหลินหุ้ยเจินถึงเวลาจ่ายค่าธรรมเนียมแล้วจ่ายค่าธรรมเนียมหรือค่ารักษาพยาบาลของแม่ฉันทั้งหมดไม่ได้จ่ายโดยกลุ่มจ้านหยวนหรือฉันต้องจ่ายค่าธรรมเนียมอะไรอีกแผนกการเงินของกลุ่มจ้านหยวนกล่าวว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปชีวิตหรือความตายของแม่แก
ไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มจ้านหยวนอีกต่อไปค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการรักษาในโรงพยาบาลพวกเขาจะไม่จ่ายเพิ่มแม้แต่สตางค์เดียวเป็นไปได้อย่างไรแกควรรีบหาเงินมาให้เร็วที่สุดหากค่าธรรมเนียมค้างชำระเราจะหยุดยาโปรดยาฉันจะหาทางรวบรวมเงินให้พอแกควรรีบจ่ายค่าธรรมเนียมก่อนเวลาปิดทำการมิฉะนั้นเราจะให้คนโยนแม่แกออกจากโรงพยาบาลสวัสดีครับท่านประธานหวังโรงพยาบาลเพิ่งติดต่อฉันมาบอกว่าทางกลุ่มจะไม่รับผิดชอบอีกต่อไปค่ารักษาพยาบาลของแม่ฉันพวกเขาบอกให้ฉันชำระเงินเต็มจำนวนทันทีมิฉะนั้นพวกเขาจะหยุดยาท่านทราบเรื่องนี้หรือไม่อะไรนะฉันยังไม่ถูกลดตำแหน่งเลยนะพวกฉวยโอกาสคุณไม่ต้องกังวลฉันจะไปที่นั่นเดี๋ยวนี้เพื่อจ่ายเงินให้แม่ของคุณขอบคุณครับท่านประธานหวังท่านประธานหวังทำไมท่านถึงเร็วขนาดนี้หวังโซ่เฉิงทำไมถึงเป็นนายไม่ได้เจอกันนานดูเป็นปังขึ้นเยอะเลยนะทำไมล่ะคิดถึงฉันเหรอนายมาทำอะไรที่นี่ออกไปซะนายไม่เป็นที่ต้อนรับที่นี่ฉันมาทำอะไรที่นี่ชายหญิงอยู่กัน2 คนในห้องฉันจะทำอะไรได้อีกนายมันไร้ยางอายไร้ยางอายเหรอฉันมีเรื่องที่ไร้ยางอายกว่านั้นอีกที่จะทำอยากลองไหมนี่คือโรงพยาบาลแม่ของฉันยังอยู่ที่นี่อย่ามาวุ่นวายแม่ของแกอยู่ที่นี่ไม่ใช่เรื่องดีหรอเธอจะได้เป็นพยานการที่แกจะมาเป็นผู้หญิงของฉันหวังคือฉันจะบอกแกนะถ้าแกยอมฉันตอนนี้ฉันรับรองว่าแกจะมีชีวิตที่หรูหราและค่ารักษาพยาบาลของแม่แกฉันสามารถจัดการให้ได้เดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นมันจะไม่ใช่แค่การหยุดยาแค่คำพูดเดียวจากฉันไม่มีโรงพยาบาลใดในลูเฉินกล้าที่จะรับเธอไว้ถึงตอนนั้นเธอก็จะถึงคราวซวยหยุดคิดเพ้อเจ้อได้แล้วท่านประธานหวังจะมาถึงในไม่ช้าถ้าแกกล้าพูดจาเหลวไหลอีกครั้งเขาไม่ปล่อยแกไปแน่ประธานหวังนั้นแกก็กำลังรอวันโชว์อยู่สินะตอนนี้เขาเองก็ยังเอาตัวไม่รอดเลยแกคงยังไม่รู้สินะแต่พรุ่งนี้คณะกรรมการบริษัทจะปลดเขาออกจากตำแหน่งประธานถึงตอนนั้นฉันคือเจ้าของคนใหม่ของกรุงแจนหยวนแกอยากให้แม่ของแกได้รับการรักษาก็จงยอมจำนนต่อฉันอย่างเชื่อฟังมิฉะนั้นก็เราเก็บศพแม่ของแกได้เลยฝันไปเถอะแม้ว่าฉันจะไม่มีเงินค่ารักษาพยาบาลจริงๆฉันก็ไม่มีวันลดตัวไปอยู่กับคนอย่างนายแกคิดว่าฉันไม่รู้เหรอแกเป็นลูกที่ไม่มีพ่อแกเติบโตมากับแม่ตั้งแต่เด็กและไม่เคยเห็นหน้าพ่อของแกด้วยซ้ำแล้วไงแค่มีแม่ก็พอแล้วสำหรับฉันแม่ของแกนะใครจะไปรู้ว่าไปอยู่กับใครมาถึงได้ให้กำเนิดคนไม่มีพ่ออย่างแกฉันยังไม่รังเกียจแกเลยด้วยซ้ำแล้วแกยังมาอยู่กับฉันแสงทำเป็นหญิงสาวผู้บริสุทธิ์และมีคุณธรรมแกกำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไรแม่ของแกเป็นผู้หญิงสัมสนลูกสาวของเธอจะดีอะไรได้แกก็คงไม่ต่างจากเธอหวังคือฉันจะให้โอกาสแกเป็นครั้งสุดท้ายยอมจำนนต่อฉันเดี๋ยวนี้นับจากนี้ไปจงเป็นของเล่นข้างกายฉันยังเชื่อฟังหวังโซ่เฉิงฟังฉันให้ดีแกเลิกคิดเรื่องนั้นไปได้เลยฉันหวังแม้ว่าฉันจะต้องเก็บขยะตามถนนหรือขอทานฉันก็ไม่มีวันยอมจำนนต่อคนอย่างนายวันนี้แกจะต้องยอมไม่ว่าแกจะเต็มใจหรือไม่ก็ตามน่าจะทำอะไรวันนี้ตรงหน้าแม่ของแกนี่แหละฉันจะทำตามใจฉันกับแกให้ผู้หญิงสัมสนคนนี้ได้เห็นว่าลูกสาวที่เธอให้กำเนิดมาก็สัมสอนไม่ต่างจากเธอเลยปล่อยฉันนะกรีดร้องไปเลยทุกคนที่เข้าพยาบาลฉันปิดสินบนไว้หมดแล้วแม้ว่าแกจะกรีดร้องจนเขาแตกก็ไม่มีใครมาช่วยแกได้หวังโซ่เฉิงแกหาเรื่องตายแกกล้าดียังไงมาแกล้งฉันจะตีแกให้ตายหวังโจแกกล้าดียังไงมาที่ฉันจะไม่ปล่อยแกไปแน่ท่านประธานหวังหยุดตีเขาเถอะถ้าท่านยังตีเขาแบบนี้ท่านจะฆ่าเขาตายนะอย่าห้ามฉันนะเขาถึงกับกล้าบังคับขืนใจคุณวันนี้ฉันต้องตีเขาให้ตายท่านประธานหวังตอนนี้กลุ่มกำลังเผชิญวิกฤตเราต้องการให้ท่านเข้ามาดูแลสถานการณ์อย่าให้ฉันเป็นสาเหตุที่ท่านจะทำอะไรหุนหันพลันแล่นกับเขาคุณพูดถูกฉันไม่สามารถที่จะเสียสติเพราะคนอย่างเขาในขณะที่บริษัทกำลังวุ่นวายได้เด็ดขาดอย่างไรก็ตามสำหรับฉันคุณเป็นมากกว่าผู้ช่วยอย่างแน่นอนไอ้สารเลวเมื่อกี้กายันแสงทำเป็นหญิงสาวผู้บริสุทธิ์และมีคุณธรรมกับฉันอยู่เลยแล้วตอนนี้แกเขาเริ่มไปไอ้มานี่แล้วเด้อหวังโจ
ไอ้ฟาร์มูที่กับฉันคราวก่อนกับไอ้กันที่ฉันตอนนี้ฉันจำได้ทุกครั้งในการประชุมผู้ถือหุ้นพรุ่งนี้ฉันจะตอบแทนแกเป็น2 เท่าหวังโซ่ชางคำพูดที่คุณพูดมาเหล่านี้ฉันจะคืนให้คุณอย่างสะสมคุณอย่างลี่จูและเจ้าซิงกัวฉันจะทำให้พวกคุณทุกคนได้รับผลกรรมที่สมควรได้รับออกไปแกคอยดูเถอะขอบคุณครับท่านประธานหวังขอบคุณที่ท่านมาถึงทันเวลาไม่อย่างนั้นฉันคงเป็นหน้าที่ของฉันถ้าไม่ใช่เพราะฉันคุณกับคุณป้าคงไม่ต้องทนทุกข์กับความคับข้องใจเช่นนี้ท่านประธานหวังอย่าพูดแบบนั้นเลยครับเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับท่านเลยครับทั้งหมดเป็นเพราะหวังโซ่ชางเขาตั้งเป้าเล่นงานฉันถึงได้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นถ้าท่านไม่มาถึงทันเวลาฉันคงไม่รู้จะทำอย่างไรจริงๆไม่เป็นไรครับท่านประธานหวังแม้ว่าท่านจะถูกคณะกรรมการบริหารไล่ออกฉันก็ยอมรับได้ครับอย่างเลวร้ายที่สุดเราก็แค่ไปส่งอาหารด้วยกันเราก็ยังพอจะรวบรวมเงินได้พอสำหรับค่ารักษาพยาบาลของแม่ฉันไม่ต้องกังวลฉันจะปกป้องกลุ่มจ้านหยวนเองจริงหรือเอาล่ะส่วนคุณตอนนี้อย่าเพิ่งกังวลเรื่องพวกนี้อีกเลยการดูแลคุณป้าให้ดีต่างหากคือสิ่งสำคัญท่านประธานหวังท่านเมื่อกี้คุณไม่ได้บอกหรือว่าโรงพยาบาลเร่งเก็บค่ารักษาพยาบาลฉันเอาเงินมาแล้วไปจ่ายค่าธรรมเนียมซะตกลงหุ้ยเจินไม่ได้มาเยี่ยมคุณนานแล้วนะหลินหุ้ยเจินมารดาผู้ให้กำเนิดของหวังเคอแต่ครั้งนี้ฉันมาในฐานะเสี่ยวโจเพราะฉันตายไปแล้วตอนนั้นคุณบอกว่าคุณทำแท้งเด็กไปแล้วฉันไม่คิดว่าคุณกำลังหลอกฉันคุณรู้ไหมว่าตอนนี้เธอโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเธอเป็นคนกตัญญูมากและโดดเด่นมากฉันโล่งใจมากน่าเสียดายที่ฉันติดค้างเธอมากเกินไปแม้แต่ตอนนี้ฉันก็ยังไม่กล้าที่จะยอมรับเธอฉันต่างหากที่ติดค้างเธอมากเกินไปแม้กระทั่งตอนที่ฉันตายฉันก็ยังไม่กล้าบอกความจริงกับเธอเพื่อให้เธอรู้ว่าเธอเป็นลูกของฉันสวรรค์ได้ให้โอกาสฉันอีกครั้งเพื่อกลับมายังโลกมนุษย์น่าจะเป็นเพื่อให้ฉันชดเชยความเสียใจนี้ไม่ต้องกังวลเมื่อมีฉันอยู่ที่นี่ฉันจะไม่ยอมให้ใครเด็ดขาดรังแกเธอหุ้ยเจินจ๋าได้โปรดมองมาที่ฉันได้ไหมคะวันรุ่งขึ้นอาคารกลุ่มจ้านหยวนในเมื่อทุกคนมากันพร้อมหน้าแล้วเราก็อย่าเสียเวลาอีกเลยมาเริ่มกันเลยดีกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ผมเชื่อว่าทุกคนทราบดีอยู่แล้วกลุ่มบริษัทของเราภายใต้การนำของหวังโจได้ทำผิดพลาดซ้ำแล้วทำให้สูญเสียคำสั่งซื้อและลูกค้าจำนวนมากสิ่งนี้ทำให้ราคาหุ้นตกต่ำลงส่งผลให้บริษัทขาดทุนมหาศาลลองดูนี้สินี่คือรายการคำสั่งซื้อคือล่าสุดของบริษัทข้อมูลแสดงให้เห็นว่าบริษัทขาดทุนเกือบ10,000 ล้านประกอบกับหุ้นวิลติดฟอทุกวันเป็นเวลา1 สัปดาห์มูลค่าตลาดหายไปอย่างน้อย30,000 ล้านรวมแล้ว40,000 ล้านเทียบเท่ากับกำไรสุทธิครึ่งปีของทุนบริษัทไอเด็กอ่อนหัดคนนี้พลานมันไปทั้งหมดในเวลาไม่ถึงครึ่งเดือนนี่คือประธานที่พวกคุณเลือกมาเด็กโนวันซื่อจะมีความสามารถอะไรมาบริหารทุนบริษัทได้พวกคุณยืนกรานที่จะดันเขาขึ้นมามีอำนาจพวกคุณกำลังปฏิบัติกับอนาคตของทุนบริษัทเหมือนเรื่องตลกถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปกลุ่มบริษัทจะสามารถปิดกิจการได้อย่างถาวรและประกาศล้มละลาย
เจิ้นฮวาหากเจ้าล่วงรู้ในปรโลก เจ้าคงไม่อาจหลับไหลอย่างสงบข้าขอโทษเจิ้นฮวาทั้งหมดเป็นเพราะความไร้ความสามารถของข้าดูแลไม่ดีพอ ธุรกิจครอบครัวที่เจ้าทิ้งไว้ ปล่อยให้หวังโจผู้นี้ ลูกผ่านผู้นี้ ผ่านความพยายามของเจ้าไปเช่นนี้ หากกลุ่มบริษัทล่มสลาย ข้าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน เราตัดสินใจผิดพลาดไปหวังโจมันตาประโยชน์ที่เราไว้ใจคุณมากขนาดนั้น โดยเลือกคุณที่ประธานทุนบริษัท คุณจะตอบแทนเราด้วยผลงานแบบนี้หรือหวังโจวันนี้คุณต้องให้คำอธิบายกับเราถูกต้องทุนบริษัทตลอดระยะเวลากว่า10 ปีไม่เคยประสบกับความสูญเสียเช่นนี้มาก่อนเราคงตาบอดไปแล้วที่เลือกคุณให้ดำรงตำแหน่งนี้ เราไม่ควรเลือกเขาเป็นประธานตั้งแต่แรก ผมบอกตั้งนานแล้วว่าไอเด็กวานหัดคนนี้เชื่อถือไม่ได้ผมขอเสนอว่าให้ปลดหวังโจออกจากตำแหน่งประธานโดยทันทีให้ตำแหน่งประธานว่างลงและให้ทุกคนเลือกคนที่มีความสามารถคนอื่นมาแทนฉันเห็นด้วยฉันก็เห็นด้วยหวังโจจะต้องถูกถอดถอนจากตำแหน่งประธานเขาไม่เหมาะสมที่จะดำรงตำแหน่งในทุนบริษัทนับจากนี้เป็นต้นไปอย่าแม้แต่จะคิดคุณทำแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดเซียวโจถูกใส่ร้ายวิกฤตการณ์ล่าสุดของทุนบริษัททั้งหมดถูกจัดฉากโดยอย่างนี้ตัวเองพวกเขาวางแผนใส่ร้ายเซียวโจโดยเจตนาเพื่อต้องการให้เขาลงจากตำแหน่งไร้สาระแม้คงแจ้งกับฉันไม่ได้มีตำแหน่งใดๆในทุนบริษัทเราจะไปใส่ร้ายเขาได้อย่างไร หวังโซ่เชอร์อย่าพูดจาเหลวไหล เราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไวโดดทั้งสิ้นกับเรื่องนี้ ความผิดที่ลูกชายของเจ้าก่อขึ้น อย่าแม้แต่จะคิดโยนความผิดให้ผู้อื่น หวังโซเชอร์ฉันเคยคิดว่า The Kun film kare was kon sama. translated and narrated แต่ by คุณธรรม M ของคุณยังถูก Media. น่าเชื่อถือไม่คิดเลยว่าไม่นานหลังจากที่เจนาวาจากไป คุณจะกลายเป็นคนไร้ยางอายขนาดนี้ แค่ไม่กี่คำคุณกำลังพยายามโยนความรับผิดชอบของลูกชายคุณให้คนอื่นคุณคิดว่าทุกคนเป็นคนโง่หรือไงเขาก็แค่พยายามที่จะปกป้องลูกชายสุดที่รักของเขาและตำแหน่งผู้จัดการทั่วไปของเขาเองเขาได้ใช้วิธีการใดๆเข้าตาม ข้าไม่เคยคิดเลยว่าพ่อลูกคู่นี้จะมีพฤติกรรมเช่นนี้ เมื่อเผชิญปัญหาพวกเขาคิดแต่จะหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ ความรับผิดชอบของท่านประธานเก่า พวกเขาไม่ได้เรียนรู้เลยแม้แต่น้อยช่างเป็นความโชคร้ายของตระกูลเราจริงๆ ทั้งหมดก็เพื่อทรัพย์สินของตระกูลทำให้เกิดความวุ่นวายเช่นนี้ทำให้พวกคุณทุกคน ต้องมาเห็นภาพที่น่าอับอายนี้ แม่จ๋าเดี๋ยวพูดอย่าเศร้าเลยนะครั้งที่แล้วเขาไปสมคบคิดกับคุณน้องและใส่ร้ายพวกเราอย่างเลวร้ายเขาอยากให้พวกเราตายเขาและเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราไปนานแล้วก่อนหน้านี้ด้วยความเห็นแก่ความเป็นญาติฉันใจอ่อนเสมอแต่ครั้งนี้ไม่ว่ายังไงเธอก็ต้องฟังฉันนะในฐานะผู้ถือหุ้นของทุนบริษัทฉันขอเสนอว่าให้ปลดหวังโจออกจากตำแหน่งทันทีตอนนี้เรามาเริ่มลงคะแนนกันเลย ทุกท่าน ฉันยอมรับว่ากลุ่มบริษัทจ้านหยวนภายใต้การนำของฉันได้เผชิญกับวิกฤตครั้งนี้ฉันต้องรับผิดชอบอย่างปฏิเสธไม่ได้แต่ทุกท่านล้วนเป็นผู้อาวุโสของฉันเป็นผู้อาวุโสของหวังโจวที่เข้ามาร่วมงานกับบริษัทตั้งแต่แรกเริ่มทุกท่านน่าจะทราบดีว่าก่อนหน้านี้บริษัทก็เคยประสบเหตุการณ์คล้ายกันนี้มาแล้วในตอนนั้นกลุ่มบริษัทจ้านหยวนยังไม่ได้มีขนาดใหญ่เท่าปัจจุบันบริษัทเพิ่งก่อตั้งขึ้นและมีคู่แข่งจำนวนมากที่ทำการแข่งขันอย่างไม่เป็นธรรมฉันจำได้ว่าครั้งหนึ่งคู่แข่งได้ติดสินบนผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อของเราในสายการผลิตสินค้าของเราพวกเขาได้ทำการบิดเบือนสิ่งต่างๆชั่วข้ามคืนผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปทั้งหมดกลายเป็นข้อบกพร่องคำสั่งซื้อจำนวนมากถูกส่งคืนและผู้ค้าก็ยกเลิกสัญญาตามกันมาชั่วขณะหนึ่งบริษัทเกือบจะสูญเสียรายได้ทั้งหมดสถานการณ์ในตอนนั้นร้ายแรงกว่าตอนนี้เสียอีกทุกท่านยังจำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นในตอนนั้นทุกคนเต็มไปด้วยความโกรธแค้นอย่างชอบธรรมสาบานว่าจะทวงคืนตลาดท่านประธานหยางตอนนั้นท่านรับผิดชอบงานประชาสัมพันธ์ของบริษัทท่านไปเยี่ยมผู้คนเพื่อขอโทษอยู่ตลอดเวลาดื่มเหล้าวันละ3 ครั้งและท่านดื่มอยู่เต็มครึ่งเดือนก่อนที่จะอธิบายทุกอย่างได้อย่างชัดเจนแต่ในตอนนั้นท่านต้องเข้าโรงพยาบาลท่านประธานหลวงในตอนนั้นท่านรับผิดชอบสายการผลิตของบริษัทเราท่านเป็นผู้นำในการทำงานล่วงเวลานอนน้อยกว่าวันละ4 ชั่วโมงเพียงครึ่งเดือนท่านก็ทำให้ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดกลับเข้าสู่ตลาดได้อีกครั้ง
แต่ในตอนนั้นท่านก็มีอาการปวดหัวเรื้อรังและคุณปู่ของฉันกู้ยืมเงินทุกทางที่ทำได้แม้กระทั่งจำนองบ้านกับธนาคารหมุนเงินจากที่หนึ่งไปจ่ายอีกที่หนึ่งทั้งหมดก็เพื่อการดำเนินงานตามปกติของบริษัทไวเทอร์ในตอนนั้นทั้งบริษัทเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันทั้งหมดก็เพื่อให้บริษัทสามารถผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้แต่ตอนนี้ล่ะเมื่อเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นสิ่งแรกที่ทุกคนคิดถึงคือการเรียกร้องความรับผิดชอบและปัดความรับผิดชอบในช่วง2 เดือนที่ผ่านมาความสามารถในการดำเนินงานและการบริหารจัดการของฉันเป็นที่ประจักษ์แก่ทุกท่านวิกฤตครั้งนี้ไม่ใช่เลยปัญหาจากการตัดสินใจของคณะกรรมการแต่กลับอยู่ที่การแพร่กระจายของความคิดเห็นสาธารณะอันดับแรกเรามาสามัคคีกันและผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปให้ได้เมื่อทุกอย่างมั่นคงแล้วการมอบหมายความรับผิดชอบก็ยังไม่สายเกินไปทุกท่านคิดว่าอย่างไรข้าคิดว่าสิ่งที่หวังโจพูดนั้นถูกต้องอย่างยิ่งเหตุการณ์ในปีนั้นข้ายังจำได้ชัดเจนท่านประธานเขาได้นำพาพวกเราผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากมานึกย้อนไปตอนนี้ก็ยังคงจำชัดในความทรงจำสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันของทุนบริษัทถ้าจะบอกว่าเป็นความรับผิดชอบของหวังโจก็ถือว่ายอมรับได้อย่างไรก็ตามมันเกิดจากการละเลยของแผนกตรวจสอบคุณภาพความรับผิดชอบหลักของหวังโจอยู่ที่การไม่กำกับดูแลเราเป็นประธานตอนนี้เกรงว่าจะยิ่งทำให้พนักงานตื่นตระหนกมากขึ้นในฐานะผู้บริหารระดับสูงของบริษัทสิ่งแรกที่เราควรทำคือการรวมใจและสร้างความกำลังใจให้มันคงทุกคนครับเรามาร่วมกันฝ่าฟันความยากลำบากนี้ไปก่อนถูกต้องตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะเปลี่ยนประธานกลุ่มจ้านหยวนเป็นเป้าหมายสำคัญที่ดึงดูดปัญหาเมื่อมีอะไรผิดพลาดมีคนจำนวนมากกำลังโหมกระพือไฟกระแสสังคมภายนอกตอนนี้ถูกพวกเรียนคีย์บอร์ดปั่นหัวอย่างชัดเจนถ้าเราบีบให้หวังโจออกไปตอนนี้มันจะไม่เป็นไปตามที่พวกเขาต้องการหรอกหรือขอบคุณท่านประธานเจิ้งและท่านประธานเจ้าสำหรับความเข้าใจอย่างไรก็ตามมี2 ประเด็นที่ท่านยังกล่าวได้ไม่ถูกต้องนักคืออะไรสาเหตุของเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดจากความประมาทเลินเล่อของฝ่ายตรวจสอบคุณภาพแต่เป็นเพราะภายในบริษัทของเรามีคนวงในมีคนคอยยุยงอยู่เบื้องหลังและบุคคลผู้นี้คือหยางลี่จูและหวังโซ่เฉิงแม่ลูกคู่นี้ทั้งหมดนี้เป็นแผนการที่พวกเขาวางไว้แกพูดหรือไรแกกับพ่อของแกนี่มันเหมือนกันไม่มีผิดแม้แต่ตอนนี้แกยังจะพยายามโยนความผิดให้ฉันอีกหรือถ้าฉันไม่มีหลักฐานฉันจะพูดจาเล่อๆได้อย่างไรเป็นอย่างลี่จูแหละหวังโซ่เฉิงที่สั่งให้ข้าทำหลังจากนั้นพวกเขาก็โอนเงิน30 ล้านให้ข้าบอกให้ข้าลาออกทันทีบุคคลผู้นี้เคยเป็นของกลุ่มบริษัทอดีตผู้จัดการฝ่ายตรวจสอบคุณภาพเขายังเป็นคนสนิทของหยางลี่จูและลูกชายของเธอ2 วันก่อนเกิดเหตุการณ์ของบริษัทบุคคลผู้นี้ได้ลาออกโดยไม่มีคำอธิบายฉันพบว่ามันน่าสงสัยดังนั้นฉันจึงขอให้ท่านอาจารย์ลงไปตามหาบุคคลผู้นี้หลังจากการสอบสวนเราก็ได้รู้ความจริงก่อนหน้านี้พวกเขามักจะกล่าวหาว่าฉันสร้างเรื่องใส่ร้ายของบุคคลผู้นี้คำให้การมาจากคนสนิทของพวกเขาเองคงไม่มีใครพูดอีกแล้วว่าผมจ้างคนอื่นเพื่อจงใจใส่ร้ายพวกเขาใช่ไหมครับเลวไหลสิ้นดีพวกท่านก็เป็นผู้ถือหุ้นของทุนบริษัทฉะนั้นจึงทำเรื่องที่บิดเบือนและอุบาทเช่นนี้ได้ที่แท้ก็เป็นแม่ลูกพวกแกนี่เองที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้พวกแกกำลังบ่อนทำลายรากฐานของกลุ่มจ้านหยวนเพื่อแย่งชิงอำนาจพวกแกทำได้ทุกวิถีทางจริงๆแล้วเฝ้าระวังทั้งวันทั้งคืนแต่ขโมยจากคนในครอบครัวนั้นยากที่จะป้องกันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คุณไม่ได้บอกเลยว่าเรื่องนี้จัดการเรียบร้อยแล้วฉันบอกพวกเขาแล้วให้ไปต่างประเทศและซ่อนตัวสักพักเป็นไปได้ไหมว่าที่สนามบินพวกเขาถูกลงซานหยุดไว้ลงซานคนนี้คอยต่อต้านพวกเราทุกที่เขาสมควรตายจริงๆยอดเยี่ยมเช่นนั้นเซียวโจก็ได้ท่านอาจารย์ลูหาหลักฐานมาแล้วข้ายังคงกังวลว่าผู้ถือหุ้นเหล่านี้จะไม่เชื่อท่านประธานหวังช่างน่าประทับใจจริงๆเอาล่ะทุกคนเงียบลงหน่อยข้าคือจ่าซิงกัวสายสนิทของเจินฮวาทุกคนคงรู้จักข้าดีเมื่อไม่นานมานี้ราคาหุ้นของทุนจ้านหยวนผันผวนและข้าก็ได้เข้าซื้อไว้ไม่น้อยของหุ้นทุนจ้านหยวนเมื่อวานนี้เองหุ้นส่วนใหญ่ที่ประธานยังถืออยู่ได้ถูกโอนมาให้ข้าทั้งหมดแล้วทุกคนที่อยู่ที่นี่ข้าเชื่อว่านอกจากตระกูลหวังแล้วไม่มีใครมีหุ้นมากกว่าข้าถูกต้องแล้วข้าได้โอนหุ้นส่วนใหญ่ของข้าไปแล้วให้กับประธานเจ้าได้รับเชิญให้เข้าร่วมวันนี้ก็เพื่อจะให้ทุกคนทราบเนื้อหาในวิดีโอเมื่อครู่นี้ทุกคนโปรดหยุดพูดถึงมันเถอะข้าในฐานะผู้ถือหุ้นของทุนบริษัทขอแสดงจุดยืนของข้าสนับสนุนข้อเสนอของโซ่เฉิน
วันนี้หวังโจต้องลงจากตำแหน่งหวังโจหุ้นของพวกเรา3 คนรวมกันแล้วเกินกว่า 50% แล้วไม่ว่าเธอจะเต็มใจหรือไม่เจ้าคงไม่อาจหยุดยั้งพวกเราได้ในการปลดเจ้าออกจากตำแหน่งประธานพวกเรามาที่นี่วันนี้ไม่ใช่เพื่อมาปรึกษาหารือกับเจ้าทำตัวให้มีศักดิ์ศรีหน่อยเดินออกไปเองซะ หวังโจชะตาของแกถูกกำหนดไว้แล้วไม่ว่าแกจะดิ้นรนแค่ไหนก็ไร้ประโยชน์หวังโจแกคิดว่าแกจะเล่าเรื่องและมีลมซานช่วยแกแล้วแกจะชนะพวกเราได้งั้นหรือฉันยอมรับว่าฉันเป็นคนใส่ร้ายแกแล้วไหมแกจะทำอะไรฉันได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปกลุ่มบริษัทแจนหยวนจะเปลี่ยนเป็นนามสกุลเจ้าแกอยากจะสู้กับฉันหรือแกยังอ่อนหัดเกินไปหน่อยในช่วงที่หวังโจดำรงตำแหน่งประธานทุนบริษัทเขามักแต่งตั้งคนจากความพึงพอใจส่วนตัวและบริหารงานได้ไม่ดีซึ่งนำไปสู่สถานการณ์ที่ยากลำบากในปัจจุบันของทุนบริษัทผมขอเสนอให้ปลดหวังโจออกจากตำแหน่งประธานทันทีและให้หวังโซเฉินมาดำรงตำแหน่งประธานของเรานอกจากนี้ทุกคนจะต้องลงนามในข้อตกลงด้วยว่าจะไม่ยอมให้หวังโจก้าวเข้ามาในประตูของทุนบริษัทแจนหยวนเป็นไปได้อย่างไรท่านประธานหวังเปิดเผยความจริงไปแล้วอย่างชัดเจนทุกคนก็สนับสนุนท่านทำไมถึงยังเป็นแบบนี้มันจบแล้วทุกอย่างจบสิ้นแล้วตอนนี้ผู้ถือหุ้นเหล่านี้ต่างก็กำลังทรูเสียตัวมันเป็นไปไม่ได้อีกแล้วเมื่อท่านประธานจะอยู่ที่นี่ความคิดเห็นของเราก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยทั้ง3 คนรวมกันหุ้นของพวกเขามีเกิน 50% แล้วอย่าพูดอะไรอีกเลยเซ็นซะเดี๋ยวก่อนเจ้าซิงกัวคุณคิดว่าคุณชนะแน่นอนแล้วใช่ไหมถ้าอย่างนั้นผมจะบอกคุณหยางลี่จูและหวังโซ่เฉิงแม่ลูกคู่นี้จริงๆแล้วไม่มีหุ้นในเจิ้นหยวนกรุ๊ปเลยแม้แต่น้อยหวังโจแกคงไม่ได้ถูกกระตุ้นมากเกินไปจนเสียสติไปแล้วใช่ไหมโซเฉิงกับฉันรวมกันมีหุ้นของกลุ่ม 40% แกหมายความว่ายังไงเราไม่มีหุ้นดูเหมือนเขาจะบ้าไปแล้วจริงๆหวังโจเผชิญหน้ากับความจริงซะตอนนี้กลุ่มบริษัทแจนหยวนผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดคือพวกเรากลุ่มบริษัททั้งหมดอยู่ภายใต้การควบคุมของเราแกคิดว่าแค่ไม่กี่คำพูดแกจะสามารถยึดหุ้นของแม่ฉันและฉันได้งั้นหรือแกมีสิทธิ์อะไรเสี่ยวโจเขาไม่ผิดพวกเราได้ทำไปแล้วจริงๆแค่คือคุณนำสิ่งที่ผมขอให้คุณนำมาหรือยังท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่านโปรดดูนี่คือพินัยกรรมที่ได้รับการรับรองมันยังถูกทิ้งไว้โดยคุณปู่ของผมในระหว่างที่ท่านยังมีชีวิตอยู่พินัยกรรมฉบับนี้ระบุว่าหุ้นของท่านสามารถตกทอดได้เฉพาะสายเลือดโดยตรงของท่านเท่านั้นกล่าวอีกในหนึ่งเฉพาะผู้ที่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดเท่านั้นที่สามารถรับมรดกได้ผู้ที่ไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดไม่มีทางที่จะรับมรดกได้นอกจากนี้พินัยกรรมยังระบุอีกว่าคู่สมรสต้องปฏิบัติตามหน้าที่ของคู่สมรสหากคู่สมรสละเมิดเนื้อหาของพินัยกรรมหรือกระทำการไม่ซื่อสัตย์ต่อคู่สมรสของตนพวกเขาจะไม่ได้รับมรดกหุ้นเช่นกันสรุปคือตราบใดที่เนื้อหาข้างต้นถูกละเมิดแม้ว่าหุ้นจะถูกรับมรดกไปแล้วก็ตามหุ้นเหล่านั้นจะถูกเรียกคืนทันทีหวังโจคุณกำลังจะบอกว่าคุณสมบัติของหยางลี่จูและหวังโซเฉินไม่เหมาะสมใช่ไหมไม่มีทางนั่นไม่ได้หมายความว่าหยางลี่จูนอกใจและหวังโซเฉิงไม่ใช่ลูกของท่านประธานเก่าหรือไม่แปลกใจเลยเมื่อวานท่านประธานหวังด่าว่าหวังโซ่เฉิงเป็นไอ้สารเลวเป็นอย่างนี้นี่เองฉันกำลังสงสัยว่าทำไมท่านประธานหวังถึงขอให้ฉันนำพินัยกรรมมานี่คือจุดประสงค์ของมันนี่เองเสี่ยวโจคุณกำลังจะบอกว่าถูกต้องหวังโซ่เฉิงไม่ใช่สายเลือดทางชีวภาพของพ่อผมหยางลี่จูและเธอก็ไม่ได้ปฏิบัติตามการกระทำตามปกติของคู่สมรสดังนั้นพวกเขาจึงไม่มีคุณสมบัติที่จะรับมรดกหุ้นเหลวไหล
ทั้งบริษัทใครบ้างที่ไม่รู้ว่าฉันคือคุณชายรองของตระกูลหวันฉันเป็นทายาทที่ถูกต้องตามกฎหมายผู้สืบทอดมรดกแกกล้าใส่ร้ายตัวตนของฉัน หวังโจวแกรู้ตัวไหมว่ากำลังพูดอะไรอยู่ ฉันอย่างลี่จู อยู่ในตระกูลหวังมาหลายปี แล้วแกกล้าพูดว่าฉันสวมเขาให้เจิ้นฮวา ฉันเข้าใจแล้ว แกกำลังจะถูกปลด และแกก็เก็บความแค้นไว้ แต่แกจะมาดูถูกฉันไม่ได้ เจิ้นฮวา เป็นปู่ของแก แล้วแกยังมาใส่ร้ายเขาแบบนี้เหรอ แกเป็นคนหรือเปล่าเนี่ย ไอ้สัตว์นรกเพื่อทำให้พวกเราเสื่อมเสียชื่อเสียงแกถึงกับใช้วิธีการที่ไร้ยำอายเช่นนี้แต่แค่คำพูดของแกผู้ถือหุ้นที่อยู่ในที่ประชุมจะไม่เชื่อแกหรอ หวังโจวแกบอกว่าฉัน นอกใจ ความสัมพันธ์ในชีวิตสมรส และสู่เฉิง ไม่ใช่สายเลือดของเจิ้นฮวา ถ้าแกเก่งจริง ก็เอา DNA ของเจิ้นฮวามาสิ คุณปู่ของผมได้เสียชีวิตไปแล้ว แน่นอนว่าผมไม่สามารถนำ DNA ของท่านมาแสดงได้ อย่างไรก็ตาม พ่อของผมและผม เป็นสายเลือดโดยตรงของคุณปู่ของผม ซึ่งเพียงพอที่จะพิสูจน์ตัวตนของหวังโซ่เฉิง ทุกท่านโปรดดู นี่คือรายงานผลการตรวจ DNA ผู้ที่ถูกระบุในรายงานคือ หวังโซ่เฉิง และพ่อของผม ผลการทดสอบแสดงให้เห็นว่า ทั้งสองคนไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือด หวังสู่เฉิง เขาเป็นลูกนอกสมรสจริง ไม่แปล The กใจ film เลย was ที่เขาเป็นคนไร้ค่า translated and และไม่มีอ narrated นาคต by เลยแม้แต่น้อย Amelia. เซียวโจดังนั้นเมื่อคืนนี้คุณขอเส้นผมของฉันไปเพื่อทำการตรวจ DNA ตอนนี้รายงานนี้แสดงให้เห็นว่าฉันไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกับเขาเลยแม้แต่น้อยฉันอยากจะเห็นว่าพวกคุณทุกคนจะพูดอะไรตอนนี้แล้วไม่ถ้าไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดนั้นพิสูจน์อะไรได้นี่พิสูจน์ได้เพียงว่าคนที่ไม่มีสิทธิ์ในมรดกคือคุณต่างหากหวังโซเชอร์คุณคือลูกนอกสมรสทุกท่านบอกตามตรงนะเหตุผลที่ฉันให้การสนับสนุนหวังโซเฉิงมาขนาดนี้ก็เป็นเพราะเรื่องนี้ไงแหละเมื่อกว่า40 ปีที่แล้วฉันบังเอิญไปเจอพี่สะใภ้ของฉันซึ่งก็คือแม่ของหวังโซเชอร์กับผู้ชายคนอื่นกำลังมีชู้เมื่อไม่นานมานี้ฉันได้ทราบถึงความขัดแย้งภายในของทุนบริษัทแจนหยวนและฉันก็สงสัยว่าครอบครัวหนึ่งจะตกต่ำถึงขนาดนี้ได้อย่างไรดังนั้นฉันจึงซื้อหุ้นบางส่วนโดยตั้งใจจะเข้ามาไกล่เกลี่ยในฐานะเพื่อนเก่าของพี่เจนฮวาและผู้ถือหุ้นของทุนบริษัทเพื่อไกล่เกลี่ยแต่บางโจรายงานที่เขาเพิ่งนำเสนอมานี้มันทำให้ฉันนึกถึงทันทีเหตุการณ์เมื่อกว่า40 ปีที่แล้วหวังโซเฉิงและหวังโซเชอร์ไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดนี่พิสูจน์อะไรได้นี่พิสูจน์ได้ว่าก่อนหน้านี้ฉันไม่ได้เข้าใจพี่จริงๆพี่สะใภ้กำลังมีชู้ลับหลังพี่เจนฮวาจริงๆกับผู้ชายคนอื่นฉันไม่สามารถยอมให้ผลงานชีวิตของพี่เจนฮวาตกไปอยู่ในมือของลูกนอกสมรส2 คนนี้ได้เด็ดขาด ๆ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง ฉันรู้แล้ว ฉันอย่างลี่จู กับเจิ้นฮวา มีจิตสำนึกที่บริสุทธิ์ ฉันไม่เคยทำอะไรที่ผิดต่อเจิ้นฮวาเลยสู่เฉิง เขาจะไม่ใช่สายเลือดของตระกูลหวังได้อย่างไร ที่แท้แล้ว ไอ้ลูกนอกสมรสตัวจริง คือแกต่างหาก คนที่สวมเขาให้เจิ้นฮวา คือแม่ของแก คุณกำลังพูดเหลวไหลรายงานฉบับนี้ลูกชายของแกเป็นคนนำออกมาเองตัวตนของฉันไม่มีปัญหาแน่นอนคนที่มีปัญหาต้องเป็นแกต่างหากโชคดีที่ท่านประธานเจ้าเปิดเผยความจริงได้ทันเวลาไม่อย่างนั้นพวกแก2 คนที่เป็นไอ้สาวเลวก็คงจะกล่าวหาคนอื่นทั้งที่ตัวเองเป็นคนผิดคุณ ที่แท้ความจริงก็เป็นแบบนี้นี่เอง ฉันรู้แล้ว พวกแก2 พ่อลูก ปฏิบัติต่อโซเสริงกับฉัน เหมือนสัตว์ลูก ที่แท้พวกแกก็รู้มาตลอดว่าพวกแก ไม่ใช่คนในตระกูลหวัง และพยายามขับไล่พวกเราออกไปอย่างมุ่งมั่น เพื่อแย่งชิงมรดกของตระกูลหวังของเรา น่าสงสารจริงๆ เจิ้นฮวา ไม่รู้เลยจนกระทั่งตาย ว่าลูกชายคนโตและหลานชายของเขา ที่แท้เป็นลูกนอกสมรสภรรยาคนแรกของเขา
ที่แท้เป็นหญิงแพทย์ยาลับหลังเขา เธอแอบไปคบชู้กับคนอื่นนางแพทย์ยาเธอทำเรื่องแบบนี้ได้อย่างไร คุณกำลังพูดอะไรสาระทุกท่านเรื่องนี้มีความสำคัญจริงๆฉันจะไม่พูดจาละเด็ดขาดอย่างที่ทุกคนทราบดีเจนาวาและฉันเป็นเพื่อนสนิทกันมากที่สุดแล้วคุณคิดว่าฉันจะโกหกได้หรือจริงด้วยไม่จำเป็นเลยท่านประธานเจ้าและพี่เจนาวามีความสัมพันธ์ฉันเพื่อนมานานหลายสิบปีเขาคงไม่พูดจาเลิกเกี่ยวกับเรื่องนี้หรอกยิ่งไปกว่านั้นหวังโซเชอร์และหวังโซเฉินไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดจริงๆถ้าอย่างนั้นหวังโซเชอร์และหวังโจไม่ใช่คนในตระกูลบางจริงๆหรือหวังโจคุณฟ้าหลอกลวงพวกเราได้อย่างไรไม่น่าเชื่อเลย เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริง โชคดีที่ประธานเจ้าเข้ามาแทรกแซงได้ทันเวลา ไม่อย่างนั้นกลุ่มจ้านหยวนก็คงตกไปอยู่ในมือของไอ้ลูกนอกสมรส2 คนนี้ เราจะสามารถอธิบายเรื่องนี้กับท่านประธานผู้ล่วงลับได้อย่างไร นี่มันจะเป็นไปได้อย่างไรหวังโซเฉิงที่แท้เป็น สายเลือดเดียวของท่านประธานผู้ล่วงลับ หวังโจแผนการสมคบคิดของแกถูกเปิดโปงแล้วอย่าได้ก็ตามสิ่งที่แกพูดเมื่อครู่นี้ถูกต้องไอ้สัตว์เลวที่ไม่มีสิทธิ์ในมรดกควรจะต้องถูกเรียกคืนเพราะของแกไอ้สัตว์เลวตัวใหญ่คนนั้นถ้าไม่มีก็แล้วไปแต่แกไอ้สัตว์เลวตัวน้อยต้องมาคุณให้ฉัน ส่งมอบหุ้นมา พวกคุณ3 คนสมคบคิดกัน ผมรู้แล้วว่าคุณจะหันมาโทษผม ดังนั้น ผมก็ได้เตรียมหลักฐานชิ้นหนึ่งไว้ล่วงหน้า ด้วยหลักฐานนี้ ผมอยากจะดูว่าตอนนี้คุณจะโต้แย้งอย่างไร ทุกท่านโปรดดู รายงานผลการตรวจ DNA ฉบับนี้ ผู้ที่ถูกทดสอบคือ หวังเคอและหวังโซ่ชาง ผลลัพธ์ข้างต้นแสดงให้เห็นว่าหวังโซ่ชาง และหวังเคอไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดใดๆเลย ฉัน เซียวโจคือเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้อย่างไรแกเสียสติไปแล้วหรือคนนี้ไม่ใช่แม้แต่สมาชิกของตระกูลหวังเธอจะมาเกี่ยวข้องทางสายเลือดกับฉันได้อย่างไรผิดแล้ว แน่นอนว่าเธอเป็นสมาชิกของตระกูลหวัง อะไรนะเธอเป็นคนของเราหรือถูกต้องแล้ว หวังเคอเป็นลูกสาวของคุณปู่ของผม ตามลำดับอาวุโส ผมควรจะเรียกเธอว่าเธอเช่นเดียวกับพ่อของผม เป็นสายเลือดโดยตรงของคุณปู่ของผม เป็นไปไม่ได้ ท่านประธานเก่าเขาจะเป็นพ่อของฉันได้อย่างไร ใช่แล้วเซียวโจเขาจะเป็นลูกสาวแท้ๆของคุณปู่ได้อย่างไรคุณยังจำได้ไหม สิ่งที่เจ้าซิงกัวพูดเมื่อครู่นี้ ก่อนที่คุณปู่ของผมจะพบกับหยางลี่จู ท่านเคยมีความสัมพันธ์ที่ไม่ประสบความสำเร็จ หวังเคอเป็นผลมาจากความสัมพันธ์นั้น อะไรนะเป็นอย่างนี้นี่เองเลวไหล หวังโซเชอร์หยุดแค่นี้ และหวังโจกำลังสมคบคิดกันคำพูดเป้ล่าไม่มีหลักฐาน ลูกชายของคุณมีเหตุผลอะไร ถึงบอกว่าเธอ เป็นลูกสาวของเจิ้นฮวาหวังโจแกกำลังหลอกทุกคนที่อยู่ที่นี่ว่าเป็นคนโง่หรือข้ออ้างที่ไม่มีมูลความจริงเช่นนี้ไม่มีใครเชื่อหรอกนอกจากนี้แม่ของเธอยังอยู่ในโรงพยาบาลไม่ใช่หรอคนนี้ที่แม้แต่ค่ารักษาพยาบาลยังหาไม่ได้จะเป็นสายเลือดของตระกูลหวังได้อย่างไรสายเลือดของตระกูลหวังจะกัดเซาเนถึงขนาดนี้ได้อย่างไรโซช้างพูดถูกท่านผู้ถือหุ้นทุกท่านนิสัยของเจิ้นฮวาพวกคุณทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วไม่ใช่หรือสมมติว่าถ้าเจิ้นฮวามีลูกสาวจริงๆพวกคุณคิดว่าเขาจะปล่อยให้เธอถูกทอดทิ้งหรือถูกต้องแล้วฉันรู้จักพี่เจนาวาดีเกินไปถ้าหวังคือเป็นลูกสาวของเขาจริงๆทำไมเธอถึงไม่สามารถแม้แต่จ่ายค่ารักษาพยาบาลได้ดูเหมือนว่าหวังโจ The film was เจ้าไรเหตุผลอย่าสิ้นเชิงจริง translated and narrated เขาเป็น by M Media. ไอ้สาวเลวที่มีเจตนาร้ายน่าเสียดายที่ท่านประธานเก่าให้ความสำคัญกับเขามาดูเหมือนว่าเขาตัดสินคนผิดไปเอาล่ะ ทุกคนพูดจบแล้วหรือยัง ผมยังมีสำเนาอยู่ที่นี่ รายงานผลการตรวจ DNA เมื่อ2 ปีที่แล้ว คุณปู่ของผมได้ทำการตรวจ DNA กับหวังเคอไปแล้ว การตรวจ DNA ได้ดำเนินการแล้ว ด้วยรายงานฉบับนี้ ตัวตนของหวังเคอ
เป็นที่ประจักษ์โดยปราศจากข้อสงสัยเคอะเคอผมขอโทษจนถึงตอนนี้ถึงได้บอกคุณเรื่องนี้ย้อนกลับไปตอนนั้นตอนที่แม่ของคุณกำลังตั้งครรภ์คุณปู่ของผมกำลังเตรียมตัวที่จะแต่งงานกับเธอแต่ไม่คาดคิดว่าต่อมาเนื่องจากมีปากเสียงกันทั้งสองคนก็แยกทางกันก่อนที่เธอจะจากไปแม่ของคุณบอกคุณปู่ของผมว่าเธอได้ทำแท้งเด็กคนนั้นไปแล้วคุณปู่เสียใจมากในตอนนั้น2 ปีที่แล้วคุณได้ยื่นประวัติส่วนตัวของคุณให้กับบริษัทเดิมทีตามข้อกำหนดคุณไม่น่าจะได้รับการจ้างงานแต่ด้วยความบังเอิญท่านปู่ได้พบชื่อของคุณและชื่อของแม่คุณท่านตกใจจนพูดไม่ออกท่านจึงเริ่มทำการสืบสวนผ่านการตรวจ DNA ท่านพบว่าแม่ของคุณในตอนนั้นไม่ได้ทำแท้งเด็กเลยแม้แต่น้อยแต่ได้เลี้ยงดูคุณมาเพียงลำพังจนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อ10 ปีก่อนเธอจึงกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้คุณทำงานพาร์ทไทม์พร้อมกับดูแลแม่ของคุณดังนั้นท่านจึงใช้ชื่อของกลุ่มบริษัทเพื่อจ้างคุณเข้าทำงานในบริษัทโดยใช้ชื่อของกลุ่มบริษัทท่านรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลของแม่คุณท่านคิดว่าด้วยวิธีนี้ท่านจะสามารถชดเชยให้คุณได้เดิมทีตามแผนของท่านเชื่อว่าชีวิตที่เหลือของคุณและแม่ของคุณจะได้รับการดูแลจากบริษัทแต่ท่านไม่คาดคิดว่าหลังจากการเสียชีวิตของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดฝันมากมายเช่นนี้เป็นอย่างนี้นี่เองรายงานฉบับนี้มาจาก2 ปีที่แล้วจริงๆนี่แสดงว่าหวังเคอและท่านประธานเขาเป็นพ่อลูกกันจริงใครจะไปคิดประธานเท่ามีลูกสาวจอริงลิงด้วยๆถ้าอย่างนั้นคนที่มีปัญหาจริงๆคือหวังโซชานเขาไม่มีสายเลือดเกี่ยวข้องกับใครเลยดูเหมือนว่าเขาคือไอ้สายเลวตัวจริงแกอย่างลี่จูแกนี่เองที่เป็นนางแพทย์สยาแกกับลูกชายสมคบคิดกับคนนอกหลงผิดคิดจะยึดทรัพย์สินของตระกูลหวังเรื่องนี้พวกเราไม่มีทางยอมเด็ดขาดทุกคนพวกคุณเข้าใจผิดกันหมดแล้วเจ้าซิงกัวสำหรับพวกเขาแม่และลูกชายเขาไม่ใช่คนนอกพวกเขาคือครอบครัวเดียวกันชื่อจริงของหวังโซ่ชางคือเจ้าโซ่ชางทุกสิ่งที่เขาทำก็เพื่อตัวเขาเองเท่านั้นอะไรนะนั่นธุระของยันลิจูก็คือแกสารเลวท่านประธานเขาเสียความไม่หวังใจทั้งหมดให้แกเขาตัดสินแกผิดไปจริงๆแกไอ้คนไร้หัวใจแกมันเลวยิ่งกว่าสัตว์ดีมากหวังโจแกเก่งมากแกมีคนอุบายจริงๆแกยังสามารถพลิกสถานการณ์แบบนี้ได้แต่ถ้าแกคิดว่าจะชนะด้วยวิธีนี้แกก็ไร้ดินสาเกินไปแล้วแกไม่สามารถควบคุมบริษัทจานอยู่ในหรอฉันได้เตรียมแผนสำรองไว้แล้วในเมื่อฉันไม่สามารถครอบครองมันได้ฉันก็จะทำลายมันซะแกคิดว่าแกคู่ควรหรือเจ้าสิงขัวที่จะต้องการทำลายกลุ่มบริษัทจานยุนของเราเป็นสิ่งที่แกจะทำได้หรือกลุ่มบริษัทจานยุนเป็นองค์กรขนาดใหญ่ที่มีสินทรัพย์มหาศาลฉันจะสู้คนเดียวได้อย่างไรฉันในฮาริลูนักกับสมาคมธุรกิจหลักของลิวฉันแล้วเพื่อชอเซหุ้นของกลุ่มบริษัทจานยุนเพียงแค่ฉันแจ้งเตือนครั้งเดียวพวกเขาก็จะดำเนินการทันทีจะสมาคมธุรกิจหลักทันทีชอเซหุ้นของกลุ่มบริษัทจานยุนทันทีผู้อันธพาลตอนนี้แกเห็นความสามารถของพวกเราแล้วใช่ไหมพ่อกับฉันร่วมกับสมาคมธุรกิจหลักของลิวเฉินได้ระดมเงินหลายหมื่นล้านเพื่อชอเซลกลุ่มจานยุนภายในเวลาเพียง1 เดือนพวกเราสามารถทำให้กลุ่มจานยุนไม่สามารถฟื้นตัวได้เลยและใกล้จะล้มละลายหวังโจคราวนี้มาดูกันว่าแกจะมีวิธีอื่นดีหรือไม่ท่านประธานหวังแย่แล้วหุ้นของกลุ่มดิ่งลงอย่างรวดเร็วมันชนเพดานล่างอีกแล้วอะไรนะมันตกลงมาจริงๆหรือ
สมาคมธุรกิจหลักกบของหลิวเฉิงได้ร่วมมือกันบ่อนทำลายกลุ่มจ้านหยวนแม้แต่ตอนที่กลุ่มรุ่งเรืองถึงขีดสุดนี่ก็ยังเป็นวิกฤตไม่ต้องพูดถึงตอนนี้เจ้าซิงกัวแผนการของแกช่างชั่วร้ายนัก หวังโจบรีไปของนินคูจากธนาคารและเตรียมเงินทุนเพื่อพยุงตลาดครับเซียวโจบรีไปธนาคารเดี๋ยวนี้จากว่านี้ทุกอย่างจะพังหมดติดต่อธนาคารมันไร้ประโยชน์กลุ่มจานยุนพัวพันกับข้าตกเถียงในความคิดเห็นสาธารณะและชื่อเสียงกำลังเสื่อมถอยลงแม้ว่าธนาคารจะต้องการเงินมากแค่ไหนพวกเขาก็จะไม่ให้กู้ยืมแก่คุณแกไม่สามารถระดมทุนได้หรอเพื่อกอบกู้หุ้นของกลุ่มจานยุนแกทำได้แค่ฟ้องมองอย่าช่วยไม่ได้ในขณะที่เราเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากกลุ่มจานยุน ในไม่ช้ากลุ่มจ้านหยวนก็จะกลายเป็นอดีตส่วนพวกแกตระกูลหวังก็จะกลายเป็นหมาจรจัดส่วนโชว์เฉิงเขาจะในฐานะบุตรชายคนโตของตระกูลเจ้ากลายเป็นโลกธุรกิจของหลิวเฉิงดาวรุ่งดวงใหม่จบแล้วทุกอย่างจบแล้วไม่คิดเลยว่ากลุ่มจ้านหยวนที่ใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้จะต้องมาพบจุดจบแบบนี้นี่ท่านประธานเก่าเพิ่งเสียชีวิตไปได้ครึ่งเดือนกว่าๆเองทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้เพราะเป็นความผิดของลูกเองที่ไร้ความสามารถโดยให้สัตว์ร้าย3 ตัวนี้สมคบคิดสำเร็จลูกทำให้ท่านผิดหวังแล้วครับพ่อนี่คือผลของการที่แกมาต่อต้านฉันหวังโจแกก็แค่ยึดติดกับตำแหน่งประธานกลุ่มแล้วตายไปพร้อมกับบริษัทซะเจ้าซิงกัวเจ้าช่างร้ายกาจยิ่งนักเจ้าวางแผนอย่างรอบคอบและวางแผนไว้ทุกคนทุกแห่งแต่น่าเสียดายข้าได้ติดต่อหอการค้าเชียงหนานแล้วและระดมทุนได้300,000 ล้านหวังโจแกพูดจริงหรือเปล่าถ้าอย่างนั้นกลุ่มก็รอดแล้วสิเยี่ยมมากเยี่ยมมากไม่ใช่แกชื่อไอเด็กโนวันซินคนนี้พูดเหรอเขาเป็นแค่เด็กโนวันซินเขามีสิทธิ์อะไรที่จะทำให้หอการค้ามันทุนจริงนานให้เขากู้ยืมเงินถ้าทำฉันนะสติเขายังไม่ปกติและตอนนี้ด้วยการกระตุ้นนี้เขาก็เสียสติไปโดยสิ้นเชิงแล้วพวกคุณทุกคนในขณะที่กลุ่มยังไม่ล้มละลายควรหาโรงพยาบาลจิตเวชให้เขาซะหวังโจฝันกลางวันของแกยังคงฝันอยู่จนถึงตอนนี้ได้เวลาตื่นแล้วเผชิญหน้ากับความเป็นจริงซะคำพูดเหล่านี้มันเลวไหลเกินไปจริงๆถ้าผู้ของแกยังมีชีวิตอยู่ฉันอาจจะยังเชื่อคำพูดนั้นแต่แกหวังโจแกยังเป็นแค่นักศึกษาที่ยังไม่จบแกจะคู่ควรได้อย่างไรครับหอการค้ามันทุนจริงนั้นแกรู้ไหมว่านั้นเป็นองค์กรที่ใหญ่โตมโหฬารแค่ไหนพวกเขาจะเชื่อเด็กนุ่มธรรมดาอย่างแกได้อย่างไรเจ้าซิงกัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องโกหกหรือไม่เจ้าสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้เสมอวันสิ้นโลกของเจ้ามาถึงแล้วฮัลโหลท่านประธานเจ้าเย่แล้วครับบัญชีที่ไม่รู้จักกำลังเข้าซื้อกิจการยันดุดันหุ้นของกลุ่มบริษัทแจนหยวนไม่ว่าเราจะเสนอเท่าใดพวกเขาก็ซื้อทั้งหมดราคาหุ้นไม่สามารถกดดันได้เลยแล้วหอการค้าเป็นหยุดละบอกให้พวกเขาขายหุ้นออกไปพร้อมกันพวกเขาขายพร้อมกันแล้วตอนนี้หุ้นที่พวกเขาถืออยู่ทุกขายออกไปหมดแล้วพวกเขาถอนตัวออกไปหมดแล้วอะไรนะคนที่ยังขายอยู่มีแค่เราผมได้ยินมาว่าเป็นคนจากหอการค้าจริงนั้นที่กำลังซื้อหุ้นของกลุ่มบริษัทแจนหยวนหลังจากนักลงทุนรายย่อยได้รับเท่าพวกเขาก็ทำตามหุ้นของกลุ่มแจนหยวนได้ชนเพดานแล้วมันขึ้นแล้วหุ้นของกลุ่มจ้านหยวนชนเพดานบนแล้วท่านประธานหวังผู้ถูกหุ้นชนเพดานบนกลุ่มรอดแล้วจริงๆเยี่ยมมากกลุ่มรอดแล้วเยี่ยมมากถ้าเป็นเช่นนั้นไม่ใช่แค่วิกฤตนี้แต่ยังรวมถึงพายุความคิดเห็นสาธารณะครั้งก่อนด้วยได้รับการแก้ไขทั้งหมดแล้วสมกับเป็นหลานชายของประธานเก่าเขายอดเยี่ยมจริงๆก่อนหน้านี้ฉันประเมินประธานหวังทำไปจริงๆคนรุ่นหลังนี่น่าเกรงขามจริงๆสมกับเป็นคนรุ่นหลังนี่น่าเกรงขามจริงๆเกิดอะไรขึ้นเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรด้วยการอัดฉีดเงิน300,000 ล้านนี้แผนการของเขาที่จะช็อตหุ้นกลุ่มจ้านหยวนก็เป็นเพียงความฝันลมๆแรงๆเท่านั้นครั้งนี้หุ้นของกลุ่มบริษัทของเราจะไม่เพียงแค่สูงขึ้นแต่ยังจะสูงขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยมันจะสูงขึ้นมากจนเขาจะไม่สามารถชดใช้คืนได้เลยเจ้าซิงกัว
จ้าล้มละลายแล้ว คุณ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เด็ดขาดไอเด็กเมื่อวันซืนนั่นคือหอกการค้าจริงนะทำไมพวกเขาถึงจะให้แก่คู่ยืมเงิน ข้าเป็นทายาทสายตรงของตระกูลหวัง The film was translated ไม่เพียงแต่ท่านอาจารย์หลงจะช่วยข้า and narrated by M Media แต่เพื่อนของท่านปู่สมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ก็จะยื่นมือเข้ามาช่วยข้าด้วย แกกำลังพูดหรือไรแกโกหกทั้งหมดนี้เป็นของปลอม มันเป็นของปลอมทั้งหมด ซิงกัว รีบคิดหาทางออกเร็วเข้า โชว์เฉิงเขายังเป็นเด็กนะ อนาคตของเขายังสดใส พวกเราล้มละลายไม่ได้นะ ไม่อย่างนั้นเขาก็จะเสียคน ยังเป็นเด็กอยู่เลย คำพูดนี้ออกมาจากปากผู้หญิงไร้กาจอย่างเจ้าช่างหน้าขัน บอกตามตรงนะ วันนี้ไม่ว่าเจ้าซิงกัวจะล้มละลายหรือไม่ ชีวิตครึ่งหลังของเจ้าโซ่เฉิง ก็พังพินาศโดยสิ้นเชิงแล้ว เวลาใกล้จะหมดแล้ว พวกเขาควรจะมาถึงได้ทุกเมื่อแล้ว ใครคือเจ้าโซเฉินเราเป็นนักสืบจากสำนักงานสายข่าวลือเฉินยางลี่ตู่หวังโซเฉิงเจ้าซิงขัวคือไหน แกกำลังทำอะไร ยางลี่ตู่และหวังโซเฉินตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมเจ้าซิงขัวตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีทิศสินบนและก็ควรตลาดแข่งเงินโปรดมากับเรา นี่มันเป็นไปไม่ได้ นี่มันเป็นการจัดฉากทั้งหมด นี่มันเป็นการใส่ร้ายหรือเปล่าเราจะหารือกันหลังจากการสอบสวนคุณมากับเราไปเดินเร็วขึ้นหน่อยคุณปู่ เสี่ยวโจเจ้ายังมีชีวิตอยู่ ท่านปู่ ผมยังไม่ตาย แต่ท่านปู่ ผมคิดว่าผมฝันที่ยาวนานมาก เจ้าฝันอะไรไป ผมฝันว่าหลี่ถิงหลอกให้ผมไปที่คาราโอเกะและเธอกับอาสองร่วมกันซ้อมผมจนต้องเข้าโรงพยาบาล แล้วหลังจากที่ผมตื่นขึ้นมา ผมก็กลายเป็นท่าน แล้วก็มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้น เป็นอย่างนี้นี่เอง ท่านปู่ ท่านกำลังพูดอะไรอยู่ครับ ผมไม่เข้าใจ เมื่อเจ้าตื่นขึ้นมา เจ้าก็จะเข้าใจ ตื่นเถอะ ผมจะตื่นได้อย่างไร ไม่ต้องกังวล เมื่อผู้จากไป เจ้าก็จะตื่นขึ้นมา ไปเถอะ ท่านจะไปไหน ผู้กำลังจะไป ที่ไกลแสนไกล นับจากนี้ไป เจ้าอาจจะไม่ได้เจอหน้าปู่อีกแล้ว ไม่ ท่านปู่ ผมไม่อยากให้ท่านไป ผมไม่อยากตื่น หลังจากปู่จากไปแล้ว เจ้าต้องดูแลตัวเองให้ดีนะ ดูแลพ่อของเจ้า และคือและแม่ของเธอบริษัทนับจากนี้ไป จะถูกมอบหมายให้เจ้าดูแล เสี่ยวโจ เจ้าเติบโตขึ้นแล้วเส้นทางข้างหน้า เจ้าต้องเดินด้วยตัวเองปู่ช่วยเจ้าได้แค่นี้ ท่านปู่
ท่านปู่จ๋าพ่อตามความปรารถนาสุดท้ายของท่านเซียวโจได้รับสืบทอดแล้วตำแหน่งประธานบริษัทแม้ว่าจะเร็วกว่าที่คาดไว้เล็กน้อยเขาพูดเสมอในความฝันว่าท่านได้สอนเขามาโดยตลอดตอนนี้เขาเชี่ยวชาญแล้ววิธีการบริหารบริษัท The ก็ film คือ was ก็ได้ยอมรับสายเลือด translated และกลับคืน and สู่ครอบครัวแล้ว narrated by นับจาก M. นี้ไปเธอจะ Media. ช่วยเสียโจในการบริหารบริษัทให้ดีอย่างไม่ถูกผู้ที่วางแผนร้ายต่อท่านและเจ้าโซชานทุกตัดสินประหารชีวิตแล้วเจ้าซิงกัวก็จะต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในคุกผู้ถือหุ้นที่ช่วยเหลือพวกเขาเหล่านั้นก็ถูกเราขับไล่ออกจากบริษัทแล้วกลุ่มแจ้นหยวนจะต้องเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปอีกแน่นอนขอให้ดวงวิญญาณของท่านบนสวรรค์จงไปสู่สุคติ พ่อ ท่านปู่